안녕하십니까. สวัสดีครับ 예, 저는 점심 식사하고 다 가실 줄 알았는데 ผมคิดว่าทานข้าวเที่ยงทุกท่านจะกลับไปกันหมดนะครับ 예, 많이 남아 계시네요. แต่ว่ายังเหลือกันเยอะเลยนะครับ 예, 말씀을 듣기 위해서 모인 여러분들 참 존경스럽습니다. รู้สึกนับถือทุกท่านมากเลยครับที่มารวมตัวกันเพื่อจะฟังพระคำครับ 예, 우리가 성경 말씀 읽겠습니다. ครับเดี๋ยวจะอ่านในพระคัมภีร์ก่อนนะครับ 요한복음 17장 3절 한 절만 보겠습니다. จะดูในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 17 ข้อที่ 3 ข้อเดียวนะครับ 예, 신약 성경 ในพันธสัญญาใหม่นะครับ 요한복음 17장입니다. ในพระคัมภีร์ยอห์นบทที่ 17 ครับ 찾으셨습니까? หาเจอหรือยังครับ 예, 제가 읽겠습니다. ครับเดี๋ยวผมจะอ่านนะครับ 영생은 곧 유일하신 참 하나님과 그의 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것입니다. และนี่แหละคือชีวิตนิรันดร์คือที่เขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้องค์เดียวและรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มา 예, 사람들이 사모하는 것이 영원한 생명이죠. สิ่งที่ผู้คนต้องการคือชีวิตนิรันดร์ครับ 하나님께서도 독생자 예수 그리스도를 이 땅에 보내신 이유가 สาเหตุที่พระเจ้าได้ทรงส่งพระเยซูคริสต์พระบุตรองค์เดียวลงมา 그 예수님을 믿는 믿음으로 영생을 얻게 하기 위함이라고 했습니다. ได้บอกว่าเพื่อที่จะให้ได้รับชีวิตนิรันดร์ครับ 근데 여러분 대부분의 많은 사람들이 영생을 오해하고 있습니다. แต่คนส่วนใหญ่เข้าใจชีวิตนิรันดร์นี้ผิดครับ 영생이 뭡니까? ชีวิตนิรันดร์คืออะไรครับ 예, 안 죽고 오래 사는 것이죠. คือการไม่ตายและอยู่นานๆ 그런 ครับ 차원이라면 그건 틀린 이야기입니다. ถ้าคิดแบบนี้คือคิดผิดนะครับ 왜냐하면 지옥에서도 안 죽고 영원히 살거든요. เพราะว่าที่นรกเองก็ไม่ตายและอยู่นิรันดร์ครับ 그걸 영생이라고 말할 수가 없습니다. จะพูดว่าสิ่งนั้นเป็นชีวิตนิรันดร์ไม่ได้ครับ 그래서 성경에서 말하는 영생은 ชีวิตนิรันดร์ที่ในพระคัมภีร์พูดก็คือ 사람들이 그냥 목숨이 끊어지지 않고 영원히 사는 그걸 영생이라고 하지 않습니다. ไม่ได้พูดถึงเรื่องที่ว่าคนไม่ตายและมีชีวิตไปต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ครับ 생명의 근원이신 하나님과 연결되는 걸 영생이라고 이야기합니다. แต่พูดถึงการเชื่อมต่อกับพระเจ้าผู้เป็นต้นตอแห่งชีวิตครับ 그래서 요한복음 17장 3절에 เพราะฉะนั้นในยอห์นบทที่ 17 ข้อที่ 영생은 3 ชีวิตนิรันดร์ 유일하신 참 하나님과 그의 보내신 자 예수 그리스도를 아는 거라고 그랬습니다. คือที่เขารู้จักพระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าเที่ยงแท้และรู้จักพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงใช้มา 여러분 좀 이상하지 않아요? แต่ทุกท่านครับแปลกไหมครับ 영원한 생명과 ชีวิตนิรันดร์กับ 하나님을 아는 것과 어떤 상관관계가 있습니까? การรู้จักพระเจ้ามันเกี่ยวข้องยังไงกันครับ 하나님을 아는 것이 영생이라고? การรู้จักพระเจ้าเนี่ยนะชีวิตนิรันดร์ 좀 이상하잖아요. แปลกไหมครับ 그러니까 하나님을 안다는 건 뭐냐면 คือการรู้จักพระเจ้าก็คือ 그 하나님이 가지고 계신 영원한 때 전부터 계획하셨던 계획을 아는 겁니다. คือการรู้แผนการของพระเจ้าที่มีมาก่อนตั้งแต่นานมาแล้วและนิรันดร์ครับ 아, 하나님이 이런 목적을 가지고 세상을 창조하셨고 พระเจ้าได้มีจุดประสงค์แบบนี้และได้สร้างโลก 사람을 만드셨구나. และได้สร้างมนุษย์นี้เอง 어제 우리가 에베소서 1장 제가 읽고 이제 설명은 안 했는데 เมื่อวานนี้ผมได้อ่านในเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 1 และไม่ได้อธิบาย 하나님은 하나님 안에 있는 모든 것들을 아낌없이 주고 싶은 대상이 필요했습니다. พระเจ้าต้องการคนที่อยากจะให้ทั้งหมดของพระองค์ครับ 여러분들이 맛있는 음식을 먹을 때 เมื่อตอนที่เรากินของอร่อย 아, 이거 우리 아이들하고 함께 먹었으면 좋았겠다. โอ้ยอันนี้ถ้ากินกับลูกๆของเราคงจะดี 뭐 저쪽 파타에 뭐 녹록가든이나 코끼리쇼 같은 거. อย่างเช่นที่พัทยาก็จะมีสวนนงนุชหรือว่าดูโชว์ช้างอะไรอย่างนี้ครับ 아, 참 잘 갖고 놨는데 ได้ตกแต่งไว้อย่างดีมากเลยครับ 내 아내하고 와서 봤으면 참 좋았겠다. ถ้ามาดูกับภรรยาคงจะดีมากเลย 여러분들이 좋은 것이 있을 때 เมื่อตอนที่มีสิ่งที่ดีครับ 맛있는 음식을 대할 때 เมื่อตอนที่เจอกับอาหารที่อร่อย 혼자 먹는 게 아니고 ไม่ได้กินคนเดียว 사랑하는 어떤 대상과 함께 할 때 훨씬 커지죠. แต่เมื่อตอนที่อยู่กับคนที่รักเนี่ยจะยิ่งใหญ่ขึ้นไปอีกครับ 그래서 하나님도 하나님 안에 있는 그 신령한 세계를
마음껏 쏟아 부어줄 수 있는 대상이 필요했습니다. พระเจ้าเองก็เหมือนกันครับต้องการผู้คนที่อยากจะใส่พระคุณของพระเจ้าความรักของพระเจ้าเต็มที่ครับ 예, 그 대상이 누구냐면 และคนคนนั้นคือใคร 예, 하나님의 아들들입니다. คือพวกลูกๆของพระเจ้าครับ 여러분들이 가지고 있는 거 다 줘도 아깝지 않은 대상이 자식이잖아요. อย่างทุกท่านเองก็เหมือนกันครับลูกของเราเป็นคนที่จะให้ทุกอย่างกับเขาก็ไม่เสียดาย 자, 여기 요한복음을 넘어가서 เมื่อผ่านพระคำยอห์นไปนะ 어제 ครับ 읽었던 에베소서 1장 좀 보고 이어가겠습니다. จะดูในพระคำเอเฟซัสบทที่1ที่ดูเป็นในเมื่อวานนะครับ 에베소서 1장입니다. ในเอเฟซัสบทที่1นะครับ 3절 ในข้อที่3ครับ 찬송하리로다 하나님 곧 우리 주 예수 그리스도의 아버지께서 그리스도 안에서 하늘에 속한 모든 신령한 복으로 우리에게 복 주시되 ทุกการแต่พระเจ้าพระบิดาแห่งพระเยซูคริสต์เจ้าของเราผู้ทรงโปรดประทานพระพรฝ่ายจิตวิญญาณแก่เรา 곧 นานาประการ 창세전에 그리스도 안에서 우리를 택하사 우리로 사랑 안에서 그 앞에 거룩하고 흠이 없게 하시려고 ในพระเยซูนั้นพระองค์ได้ทรงเลือกเราไว้ตั้งแต่ก่อนจะทรงถูกเริ่มสร้างโลกเพื่อเราจะรับบริสุทธิ์และปราศจากตำหนิ 그 ในสายพระ 기쁘신 เนตรของพระ 뜻대로 องค์ 우리를 예정하사 예수 그리스도로 말미암아 자기의 아들들이 되게 하셨으니 พระองค์ทรงกำหนดเราไว้ด้วยความรักก่อนตามที่ชอบพระทัยพระองค์ 이는 그의 사랑자 안에서 우리에게 거저 주시는 바 그 은혜의 영광을 찬미하게 하려는 것이라 เพื่อจะให้เป็นที่สรรเสริญพระคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ซึ่งทรงโปรดประทานแก่เรา 우리가 ในพระ 그리스도 เยซู 안에서 คริสต์ 그리스도의 은혜의 풍성함을 따라 그의 피로 말미암아 구속 곧 죄사함을 받았으니 ในพระเยซูนั้นเราได้รับการไถ่บาปโดยพระโลหิตของพระองค์ คือได้รับการอภัยโทษบาปของเราโดยพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ 하나님은 많은 아들들을 원하셨습니다. พระเจ้าต้องการลูกๆที่มากมายครับ 그리고 당신이 가지고 계신 모든 것들을 다 쏟아 부어 주고 싶었어요. และพระเจ้าอยากจะให้ทุกอย่างของพระองค์ครับ 근데 여러분 아담과 하와는 아들이 아니었어요. แต่อาดัมกับเอวาไม่ใช่ลูกไม่ใช่บุตร 그냥 원시 복음의 모형이었죠. คือเป็นรูปลักษณ์เท่านั้นเองครับ 우리 박이진 목사님이 계속 그 이야기했잖아요. อาจารย์ภากีจินได้พูดถึงเรื่องนี้เรื่อยๆใช่ไหมครับ 한 줌의 흙덩어리에게다 เป็นเพียงแค่ดินกำหนึ่ง 예 생기를 불어넣었어요. แล้วก็ได้ระบายลมปราณเข้าไป 루하으라는 단어인데 แล้วก็จะใช้คำว่าลูหัก 그래서 죽어 있는 흙덩어리인데 เป็นดินที่ตายไปแล้ว 하나님이 생기를 불어넣어서 แต่พระเจ้าได้ระบายลมปราณเข้าไป 예 살아있는 존재가 됐어요. แล้วกลายเป็นผู้ที่มีชีวิต 하이 네페시 하야라 그래요. ได้เรียกว่าไฮเนเฟชิต 하이라는 것은 뭐뭇이 되었다는 뜻이고 ไฮลาแปลว่ากลายเป็น 네페시라는 것은 산자라는 뜻이에요. เนเพชแปลว่าผู้มีชีวิต 그러니까 산 존재, 살아있는 존재가 되었다. คือกลายเป็นผู้ที่มีชีวิต 그걸 하이 네페시 하라야라고 그래요. จะเรียกว่าไฮเนเฟชิตฮารายา 그냥 그러니까 목숨만 붙어 있는 거예요. คือแค่มีชีวิตเท่านั้นครับ 예, 멧돼지도 목숨이 있어요. หมูป่าเองก็มีชีวิตครับ 두더지도 목숨이 있어요. และอย่างตัวขุดดินเองก็มีชีวิตครับ 개구리도 숨을 할딱할딱 쉬어요. กบเองมันก็จะหายใจครับ 그런 것들을 살아있는 존재라고 하는 เรา 거예요. เรียกว่าสิ่งมีชีวิตครับ 근데 하나님은 특별히 사람을 만들 때 แต่ตอนที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ 똑같은 살아있는 존재인데 เป็นผู้ที่มีชีวิตเหมือนกัน 인간에게만 하나님이 코에다가 생기를 불어넣어서 แต่กับมนุษย์เท่านั้นที่ระบายลมปราณเข้าทางจมูก 살아있는 존재가 되게 했습니다. และให้กลายเป็นผู้มีชีวิต 이제 그 살아있는 존재가 และผู้ที่มีชีวิตนี้ 하나님과 연합이 되면 เมื่อตอนที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า 하나님과 연합이 되면 เมื่อตอนที่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้า 그때 비로소 영적인 존재가 되는 거예요. เมื่อตอนนั้นจะเป็นคนที่ฝ่ายจิตวิญญาณ 그래 이 세상에 지금 80억에 가까운 많은 사람들이 살고 있지만 ในโลกนี้เนี่ยมีประมาณ 8,000 ล้านคนครับ 그냥 살아있는 사람이지 แต่เป็นแค่ผู้ที่มีชีวิต 하나님의 아들들은 아닙니다. แต่ไม่ใช่ลูกหรือบุตรของพระเจ้า 왜냐하면 하나님의 뜻에 대해서 전혀 모르고 살아요. เพราะใช้ชีวิตโดยที่ไม่รู้พระประสงค์ของพระเจ้าเลย 하나님이 살아계신다는 것도 모르고 ไม่รู้พระเจ้าทรงพระชนอยู่ด้วย 그분이 우리를 향한 뜻이 무엇인지도 모르고 และไม่รู้ว่าพระประสงค์ของท่านคืออะไร 하나님 나에게 향하신 하나님의 어떤 그런 계획도 모르고 และไม่รู้แผนการอะไรเกี่ยวกับตัวเรา 그냥 살고 있는 거예요. แค่ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเฉย 성경은 그런 존재를 그냥 목숨만 붙어 있는 존재지 ๆพ
ระคัมภีร์เรียกคนเหล่านี้ว่าเป็นผู้ที่มีชีวิตเท่านั้น 영원한 생명을 갖고 있는 존재라고 말하지 않습니다. จะไม่พูดว่าเป็นผู้ที่มีชีวิตนิรันดร์ครับ 그래서 하나님이 여러분들의 인생의 삶 속에서 어려움도 주고 환란도 주고 고난도 주는 이유가 สาเหตุที่พระเจ้าได้ให้ความยากลำบากปัญหาในชีวิตของทุกท่าน 내가 이런 것들을 스스로 해결할 수 없는 무능한 존재구나. ฉันเป็นคนที่มันไร้ค่ามากที่ไม่สามารถแก้ปัญหาแม้กระทั่งปัญหานี้ 가능성이 없는 사람이구나. เป็นคนที่มันไม่มีอะไรเลย 내가 짐승과 다를 바 없네. เฮ้ยฉันไม่แตกต่างอะไรจากสัตว์เลยเหรอเนี่ย 그거 깨닫게 해주고 싶은 อยาก 거예요. จะให้รู้สิ่งนี้ครับ 자, 전도서 3장 보세요. จะดูในปัญญาจารย์บทที่3นะครับ 여기 요한복음 17장 이제 안 찾아도 됩니다. ไม่ต้องหาในยอห์นบทที่17นี้แล้วนะค 전도서 รับ 구약성경 ในพันธสัญญาเก่านะครับ 전도서는 시편 뒤에 잠언이 있고 ปัญญาจารย์จะอยู่หลัง 잠언 뒤에 전도서가 있습니다. สดุดีและสุภาษิตต่อมาก็ปัญญาจารย์นะครับ 예, 전도서 3장 ในบทที่3นะครับปัญญาจารย์ 18절 ข้อที่18ครับ 찾았습니까? หาเจอหรือยังครับ 예, 여기 자막도 나오네요. ครับก็ขึ้นบนจอแล้วนะครับ 내가 심중에 이르기를 인생의 일에 대하여 하나님이 저희를 시험하시리니 저희가 자기가 짐승보다 다름이 없는 줄을 깨닫게 하려 하심이라 했느라. ข้าพเจ้าลำพึงในใจของข้าพเจ้าเกี่ยวกับบรรดาบุตรของมนุษย์ว่าพระเจ้าทรงทดสอบเขาเพื่อจะสำแดงว่าเขาเป็นเพียงสัตว์ 인생에게 임하는 일이 짐승에게도 임하나니 이 둘에게 임하는 일이 일반이라. 다 동일한 호흡, 목숨, 호흡이 있어서 이에 죽음같이 저도 죽으니 사람이 짐승보다 뛰어남이 없음은 모든 것이 헛됨이로다 그랬습니다. เพราะว่าเคราะห์ของบรรดามนุษย์ชาติกับเคราะห์ของสัตว์เดรัจฉานนั้นเหมือนกันฝ่ายหนึ่งตายอีกฝ่ายหนึ่งก็ตายเหมือนกันทั้งสองมีลมหายใจนะครับลมหายใจอย่างเดียวกัน และมนุษย์ไม่มีอะไรดีกว่าสัตว์เดรัจฉานเพราะสารพัด 하나님이 ก็อนิจจัง 만들고 싶었던 사람은 คนที่พระเจ้าอยากจะสร้าง 그냥 이렇게 목숨이 붙어 있는 존재가 아니에요. ไม่ใช่แค่มีชีวิตเฉยๆครับ 그냥 이런 그 혼이라는 것이 사람이라는 뜻도 되는데 คือวิญญาณอาจจะเรียกว่ามนุษย์ก็ได้นะ 여러분들이 이 세상에 태어나서 เมื่อที่เราเกิดมาบนโลกนี้ 죽을 때까지 จนกว่าเราจะตาย 마음으로 하나님을 만난 적이 없다면 ถ้าเราไม่เคยพบกับพระเจ้าทางจิตใจมาก่อน 그건 짐승과 똑같은 거예요. นั่นเป็นเหมือนกับสัตว์ครับ 두꺼비하고도 똑같아요. เป็นเหมือนกับอึ่งอ่าง 왜 นั่นเอง 그냥 ครับ 숨이 붙어 있는 존재예요. เพราะเป็นผู้ที่แค่มีชีวิต 그래서 하나님이 어려움을 주고 문제를 주어서 เพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลยให้ปัญหาและความยากลำบาก 이렇게 산다면 이건 짐승과 똑같지. โอ้ยถ้าใช้ชีวิตแบบนี้มันก็ไม่แตกต่างอะไรจากสัตว์เลยสิ 잘 먹고 กิน 잘 입고 และสวมดี 그리고 즐기고 และเลิศเริง 그래서 여러분 물질적인 어떤 그런 욕심을 가지고 และมีความโลภทางด้านทรัพย์สิน 식욕이나 ไม่ว่าจะเป็นความอยากกิน 수면욕이나 หรือว่าอยากนอน 성욕이나 หรือว่าพวกทางมีความอยาก 명예욕이나 ราคาตังหา 권력욕이나 หรือว่าพวกสิทธิ 그래서 하나님 무한하신 하나님이 빠져버린 인간의 마음에 ในจิตใจของมนุษย์ที่มีพระเจ้าหายไป 사단은 욕심을 넣어서 พระเจ้าจะใส่ความโลภเข้าไปครับ 에베소서 이제 여기 뒷부분에 한번 봅시다. และจะดูในตรงเอเฟซัสด้วยกันนะครับ 에베소서 4장 เอเฟซัสบทที่4ครับ 성경을 조금 찾겠습니다. จะหาในพระคัมภีร์นิดหนึ่งนะครับ 에베소 4장 บทที่4ครับ 17절 ข้อที่17ครับ 그러므로 내가 이것을 말하며 주 안에서 증가하는 이제부터는 이방인이 그 마음에 험한 것을 행하지 너희는 행하지 말라. ดังนั้นข้าพเจ้าจึงขอยืนยันและเป็นพยานในองค์พระผู้เป็นเจ้าว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปท่านอย่าประพฤติอย่างเดียวคนต่างชาติที่เขาประพฤติกันนั้นคือมีใจจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ไร้สาระ 저희 총명이 어두워져 저희 가운데 무장과 저희 마음이 굳어짐을 말며 하나님의 생명에서 떠나 있도다. โดยที่ความคิดของเขามืดมนไปและเขาอยู่ห่างจากชีวิตซึ่งมาจากพระเจ้าเพราะเหตุความรู้ไม่เท่าถึงการซึ่งในตัวเขาอันเนื่องจากที่ใจแข็งกระด้างของเขา 저희가 감각 없는 자들의 자신을 방탕에 방해하며 모든 더러운 것을 욕심으로 행하되 그랬습니다. เขามีใจปราศจากโอปตะปล่อยตัวทำการลามกและลาโมบในกามทำการโสโครกทุกอย่าง 그 영원하신 하나님이 빠져나간 인간은 คือมนุษย์ที่
พระเจ้านิรันดร์นี้หายไป 그 마음에다가 욕심을 넣어서 ใส่ความอยากเข้าไปในจิตใจ 잘 먹고 อยากกินดีอยู่ดี 푹 자고 อยากนอนเยอะ 그다음에 성적인 것을 쫓아가고 ๆแล้วพวกราคะตัณหา 남에게 인정받고 싶고 แล้วอยากได้รับการยอมรับจากคนอื่น 칭찬 듣고 อยา 싶고 กได้รับคำชม 좋은 평가를 원하고 อยากจะได้รับการประเมินที่ดี 여러분 그런 것밖에 없어요. มีแต่สิ่งเหล่านี้ครับ 그건 그냥 죽어 있는 짐승 같은 사람이라고 그랬습니다. นั่นเป็นมนุษย์ที่เป็นเหมือนกับสัตว์นั่นเองครับ 그래서 여러분 성경에서 나오는 믿음의 เพ 사람들은 ราะฉะนั้นถ้าดูคนแห่งความเชื่อที่อยู่ในพระคัมภีร์ 내가 가난하게 사는 것이 하나님의 뜻이라면 나 가난하게 살겠습니다. ถ้าพระประสงค์ของพระเจ้าคือให้ฉันยากจนฉันก็จะขออยู่อย่างยากจน 하나님 내가 병에 걸리라면 나 병에 걸려서 살겠습니다. ถ้าพระเจ้าให้ฉันเป็นโรคฉันก็ขอเป็นโรคด้วยใช้ชีวิต 내가 하나님이 있으라고 한 그 위치에서 ในตำแหน่งที่พระเจ้าบอกให้เราอยู่ 그냥 하나님을 바라보고 믿고 의지하겠습니다. ฉันจะขอมองดูพระเจ้าพึ่งพาพระเจ้าครับ 그래서 여러분 사람들에게 안식이라는 것은 สิ่งที่เรียกว่าวันสะบาโตของมนุษย์ 피조물은 피조물의 위치에 있는 거고 ผู้ถูกสร้างต้องอยู่ในตำแหน่งของผู้ถูกสร้าง 하나님은 하나님의 위치에 계셔서 และพระเจ้าอยู่ในตำแหน่งของพระเจ้า 하나님은 베풀어 주시고 พระเจ้าอยากจะให้ 피조물은 받아들이는 기능만 갖고 있는 거예요. และผู้ถูกสร้างมีความสามารถแค่รับครับ 근데 여러분 우리가 잘 아는 대로 사탄이 반역을 แต่ 일으켰잖아요. ทุกท่านครับอย่างที่ทุกท่านรู้ก็คือมารเนี่ยก่อกบฏ 하나님이 있으라고 하는 그 위치에서 떠나버렸어요. ได้ออกตำแหน่งที่พระเจ้าบอกให้อยู่ครับ 자기 지위를 지키지 아니하고 처소를 떠난 타락한 천사라고 그랬습니다. ได้บอกว่าเป็นทูตสวรรค์ที่เสื่อมทรามครับไม่รักษาตำแหน่งของตัวเองและออกนอกพื้นที่ครับ 여러분 사람들은 그런 곳에 있고 싶지 않아요. ผู้คนไม่จะอยู่ในที่นั้น 강한 욕심이 있고 เพราะมีความโลภ 자기 원함이 있는 거예요. และมีความต้องการของตัวเองรุ 그게 นแรง 하나님과 끊어져 있는 사람들의 상태입니다. นั่นคือสภาพของคนที่ตัดขาดจากพระเจ้าครับ 아 이게 짐승 같은 삶이구나. อ๋อนี่คือชีวิตที่เหมือนสัตว์นี่เอง 찾은 김에 한 번 더 찾아봅시다. ไหนๆก็หาแล้วจะลองหาอีก 전도서 นะครับ 9장 ในปัญจจารย์บทที่9นะครับ 9장 3절 ข้อที่3ครับ 모든 사람의 결국이 일반인 그것은 해 아래서 모든 일 중에 악한 것이니 곧 인생의 마음이 악이 가득하여 평생에 미친 마음을 품다가 후에는 죽은 자에게로 돌아가는 것이라. นี่แหละเป็นสิ่งสามัญที่มีอยู่ในบรรดาที่บังเกิดขึ้นภายใต้ดวงอาทิตย์คือว่ามีเคราะห์อันเดียวกันที่ตกแก่คนทั้งปวงจิตใจของมนุษย์ก็เต็มไปด้วยความชั่วและความบ้าบออยู่ในใจของเขาเมื่อมีชีวิตและต่อจากนั้นเขาก็อยู่กับคนตาย 하나님이 사람을 만드실 때 เมื่อตอนที่พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ 예, 남자와 여자라는 방법으로 만들었어요. ได้สร้างโดยมีวิธีก็คือได้สร้างผู้ชายและผู้หญิงครับ 하나님이 하나님의 형상대로 사람을 창조하시되 พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายาของพระเจ้า 그 되라는 말은 แล้วที่บอกว่าสร้างนี้ 뒤에 어떤 방법과 수단을 이야기할 때 되자를 써요. จะใช้คำนี้ก็ต่อเมื่อก็คือไม่แบ่งวิธีครับ 청소하되 ต้องทำความสะอาด 물걸레 쓰지 마. แต่อย่าใช้ผ้าที่เปียกน้ำ 밥을 먹되 กินข้าวแต่ 국물 먹지 마. อย่ากินซุปอะไรอย่างนี้ 그러니까 이제 그 되는 어떤 방법을 설명하는 건데 คือจะอธิบายถึงวิธีครับ 하나님이 사람을 창조하시되 พระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ 남자와 여자로 지었어요. และสร้างเป็นผู้หญิงและผู้ชาย 왜 굳이 여러분 하늘나라에 가면 남자 여자 없는데 ทำไมครับถ้าไปบนสวรรค์ไม่มีผู้ชายและผู้หญิงนะครับ 시집도 안 가고 장가도 안 가는데 ไม่มีการสมรสและแต่งงานครับ 왜 굳이 하나님이 남자와 여자라는 방법으로 지었냐면 แต่ทำไมพระเจ้าต้องสร้างโดยวิธีใช้วิธีที่เรียกว่าผู้ชายและผู้หญิงครับ 여러분 남자는 예수 그리스도를 의미하고 ผู้ชายนั้นกำลังหมายถึงพระเยซูคริสต์ 여자들은 성도들을 의미하는데 ผู้หญิงหมายถึงสมาชิก 여러분 여자의 존재 목적은 และจุดมุ่งหมายของผู้หญิงก็คือ 머리가 똑똑하거나 ไม่ว่าจะฉลาด 얼굴이 หรือหน้า 예쁘거나 ตาสวย 돈을 잘 벌거나 หรือหาเงินเก่ง 그런 기능이 있어야 되는 게 아니라 ไม่ใช่ว่าต้องมีความสามารถทางด้านนี้นะครับ 여자는 태어날 때부터 몸의 구조가 แต่ร่างกายของผู้หญิงนะครับ 남자의 씨를 받아서 มีร่างกายที่รับเมล็ดจากผู้ชาย 10달 동안 생명을 잉태하고 있다가 แล้วก็ตั้งครรภ์เป็นเวลา10 เดือน 출산해내는 그런 구조로 돼 있어요. แล้วได้คลอดลูกนั่นจะมีรูปร่างกายแบบนี้ครับ 그러니까 여자는 남자의 씨를 받아서
เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่ผู้หญิงรับเมล็ดจากผู้ชาย 생명을 출산해내야 그게 여자인 거예요. แล้วต้องคลอดชีวิตออกมานั่นคือผู้หญิงครับ 그래서 이스라엘에서는 결혼을 어떻게 เพ 하냐면 ราะฉะนั้นชาวอิสราเอลก็เลยแต่งงานยังไงครับ 남자가 장인 집에 가요. คือผู้ชายจะไปหาบ้านพ่อของภรรยาครับ 그래서 한국에서는 장가 간다는 말은 แล้วภาษาเกาหลีจะเรียกว่าแต่งงานไปแต่งงาน 장인 집에 간다 그 뜻이에요. มันหมายความว่าไปบ้านของพ่อภรรยา 그 1년 동안 살아요 같이. แล้วจะไปอยู่ประมาณเวลา1 ปีครับ 그래서 여자가 아이를 낳으면 แล้วเมื่อผู้หญิงคลอดลูกเสร็จ 그때 여자와 아이를 데리고 본가로 가요. ตอนนั้นจะพาลูกและผู้หญิงกลับมาที่บ้านเกิดครับ 여자는 그때 비로소 시댁에 들어가기 때문에 시집 간다고 하는 거예요. ตอนนั้นค่อยเข้าไปในบ้านสามีจะเรียกว่าการไปบ้านสามี 근데 만약에 여자가 아이를 낳지 못하면 แต่ถ้าผู้หญิงไม่ได้คลอดลูก 예 버려지고 남자는 그냥 가는 거예요. ก็จะถูกทิ้งผู้ชายก็จะไปเฉยๆครับ 그래서 여러분 야곱이 삼촌 집에 가서 เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่ยาโคบไปที่บ้านคุณลุง 4명의 여자를 통해서 โดยผ่านทางลูก4 คน 12아들을 낳았어요. และได้คลอดลูก12 คน 12이라는 것은 충만한 숫자인데 เลข12ก็คือเป็นเลขที่เปี่ยมล้น 그때 아내와 여자들을 데리고 가나안 땅으로 다시 돌아가요. ตอนนั้นได้พาภรรยาและลูกๆกลับมาที่แผ่นดินคานาอัน 그건 뭘 의미하느냐? นั่นหมายถึงอะไรครับ 예수님이 이 땅에 오셔서 พระเยซูได้ลงมาบนโลกนี้ 사람들의 마음에다가 씨를 뿌려요. แล้วได้หว่านเมล็ดใส่ผู้คนครับ 말씀의 씨를 던졌는데 หว่านเมล็ดแห่งพระคำครับ 그걸 가지고 있는 사람을 และผู้ที่มีสิ่งนี้ 마지막에 예수님이 데리고 간다는 거예요. สุดท้ายพระเยซูจะพาไปนั่นเองครับ 신부로 데려가는 거예요. ไปเป็นเจ้าสาว 그러니까 여러분 이 세상에 태어나서 เพราะฉะนั้นเมื่อตอนที่เราเกิดมาบนโลกนี้ 그 신랑의 씨를 받아본 적이 없다면 ถ้าไม่เคยได้รับเมล็ดจากสามี 예, 그 여자는 살인한 자가 되는 거예요. ผู้หญิงคนนั้นก็จะกลายเป็นฆาตกร 뭐 성경에서 뭐 살인하지 말라, 간음하지 말라 이런 것들이 무슨 막 도덕적인 이야기가 아닙니다. ในพระคัมภีร์ที่บอกว่าอย่าฆ่าคนอะไรแบบนี้ไม่ใช่ทางด้านคุณธรรมอะไรอย่างนี้นะครับ 하나님은 아담과 하와를 에덴 동산에 두시고 พระเจ้าได้ให้อาดัมกับเอวาอยู่ในสวนเอเดน 언약을 했어요. และได้สัญญาครับ 네가 이 모든 것들 다 누려 พวกเธอเลิกทั้งหมดเหล่านี้นะ 내 말만 지켜. แค่ฟังคำของฉันเท่านั้น 여러분 남자와 여자가 결혼할 때 เมื่อผู้ชายกับผู้หญิงแต่งงานกัน 약속을 합니다. สัญญากันครับ 당신 나 사랑해요? คุณรักฉันไหม 예, 나도 당신 사랑해요. ใช่ฉันก็รักคุณ 그럼 우리 결혼해서 같이 사는 겁니다. งั้นเราแต่งงานเราอยู่ด้วยกันนะ 그 약속이에요. นั่นคือคำสัญญาครับ 근데 남자가 이제 좀 시간이 지나서 แต่เมื่อเวลาผ่านไป 옆에 있는 여자들에게 눈깔질을 하면 เริ่มไปมองผู้หญิงคนอื่น 그건 죄가 되는 거예요. นั่นก็จะกลายเป็น 그게 ความบาปครับ 간음이에요. นั่นคือล่วงประเวณีค 그리고 รับ 하나님이 เพราะฉะนั้นพระเจ้า 네가 나를 바라보지 않고 เธอไม่ยอมมองฉัน 내 언약을 지키지 않는 거 และที่ไม่ยอมรักษากฎของฉัน 간음이야. นั่นคือล่วงประเวณี 그래서 구약 성경에서는 เพราะฉะนั้นในพันธสัญญาเก่า 우상을 섬길 때 เมื่อตอนที่เราเคารพลูกเคารพ 간음하듯 섬겼더라 그런 말이 나와요. ได้บอกว่าเคารพอย่างล่วงประเวณี 아니 ครับ 뭐 우상을 그냥 열심히 섬겼다고 하면 되는데 ก็แค่บอกว่าตั้งใจปฏิบัติลูกเคารพก็พอสิ 간음하듯 섬겼다. บอกว่าล่วงประเวณีและปฏิบัติลูกเคารพเนี่ยนะ 하나님과만 연합이 돼야 되는데 คือจริงๆเราต้องร่วมกับพระเจ้าอย่างเดียวเท่านั้นครับ 하나님과의 그 언약을 마음에 두어야 되는데 ต้องเก็บพระเจ้านี้ไว้ในจิตใจอย่างเดียวเท่านั้น 그거 말고 다른 것을 향하면 แต่เมื่อเราไปสู่สิ่งอื่นที่ไม่ใช่สิ่งนั้น 그게 하나님을 살해하는 거고 นั่นคือการฆ่าพระเจ้า 그게 하나님을 떠나서 간음하는 거예요. และนั่นคือการออกจากพระเจ้าและล่วงประเวณีครับ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 그래서 여러분 사람들은 그 언약의 띠를 갖고 있어야 돼요. เพราะฉะนั้นผู้คนต้องมีพระสัญญานี้อยู่ 아 제가 어젠가 여기 봤는데 เมื่อวานนี้ผมมาดูที่นี่ 어떤 원주민이 옷을 입었는데 มีเหมือนชาติพันธุ์ครับคือใส่ชุดของเขา 이게 띠를 주렁주렁 매단 옷이 있더라고요. แล้วมีชุดที่มันมีผ้าโพกอยู่ครับ 보셨어요? ทุกท่านเห็นกันไหมครับ 예, 실 같은 걸 늘어뜨린 옷. มีที่มันมีได้ายที่โยงออกมาด้านล่างอะครับ 그건 어느 나라든지 그게 있어요. คืออันนี้นะครับไม่ว่าประเทศไหนก็มีชุดแบบนี้ครับ 여러분 저 브라질의 인디어들 또 띠를 딱 둘러요. คืออย่างพวกทางบราซิลพวกอินเดียนเองก็จะมีผ้าโพกหัวหรือพวก 옷 พวก 싹 หัวครับ 벗었는데도
ก็คือจะมีผ้าครับ 그 띠 하나만 허리에다가 걸치고 있어요. บางคนไม่ใส่เสื้อแล้วมีแค่ผ้าครับ 여러분 그게 언약이라는 거예요. นั่นคือคำสัญญาครับ 그거 지켜야 돼. ต้องรักษาสิ่งนี้ 그거 นะ 갖고 있어야 돼. ต้องรับสิ่งนี้นะ 없으면 그건 살인이야. ถ้าไม่มีเธอฆาตกรนะ 그건 간음이야. นั่นคือล่วงประเวณี 그런 뜻이에요. มันมีความหมายแบบนี้ 자 ค 이제 รับ 돌아갑시다. ลองกลับไปสู่เรื่องของเรา 요한복음 17장 3절에 ในยอห์นบทที่17ข้อที่ 영생은 3ชีวิตนิรันดร์ 유일하신 참 하나님과 พระเจ้าที่แท้จริง 그의 보내신 자 예수 그리스도를 아는 거라고 그랬습니다. กับการที่ได้รู้พระเยซูคริสต์ที่ท่านส่งมา 하나님은 영원한 때 전부터 ตั้งแต่เมื่อการก่อนนานมาแล้วครับ 시간이 존재하기 전에 ก่อนที่จะมีสิ่งที่เรียกว่าการเวลา 물질적인 세계가 만들어지기 전에 ก่อนที่จะมีสิ่งที่เรียกว่าโลกเกิดขึ้น 하나님 마음 안에 계획이 있었어요. ในจิตใจของพระเจ้ามีแผนการครับ 나는 많은 아들들을 만들 거야. ฉันจะสร้างบุตรที่มากมาย 그래서 내가 가지고 있는 것들을 다 아낌없이 줄 거야. และฉันจะให้สิ่งที่เป็นของฉันเนี่ยทั้งหมดโดยที่ไม่เสียดายกับมัน 그게 하나님의 뜻이고 นั่นคือพระประสงค์ของพระเจ้า 하나님의 의지고 นั่นคือจุดมุ่งหมายของพระ 그게 เจ้า 하나님의 และนั่นคือแผ 계획이었습니다. นการของพระเจ้าครับ 그런데 여러분 아담이 선악을 알게 한 나무 실과를 따먹고 แต่เมื่ออาดัมกินผลไม้สำนึกในความดีชอบ 하나님을 떠났죠. และได้ออกจากพระเจ้า 하나님께서는 예수 그리스도를 이 땅에 보내서 พระเจ้าก็เลยส่งพระเยซูคริสต์ลงมาบนโลก 여러분 우리가 그 하나님과의 관계가 멀어진 그 사이를 และความสัมพันธ์ของเราพระเจ้าที่มันตัดขาดและหายไป 예수 그리스도의 십자가로 좁히기를 원한 겁니다. อยากจะให้ระยะห่างนี้มันลดลงมาด้วยพระเยซูคริสต์ 그래서 모든 사람들이 คนทุกคน 아 이게 하나님의 뜻이구나. จะได้รู้ว่าอ๋อนี่คือพระประสง 이게 ค์ของพระเจ้านี่ 하나님의 เอง 계획이었구나. นี่คือแผนการของพระเจ้านี่เอง 이제 예수 그리스도로 말미암아 โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์นี้ 죄 사함을 받고 จะได้รับการชำระบาป 아담에게 생기를 불어넣어서 산 사람이 되었던 것처럼 เหมือนกับที่ได้ระบายลมปราณเข้าทางจมูกทางอาดัมแล้วกลายเป็นผู้มีชีวิต 성령을 넣어서 ได้ใส่จิตวิญญาณเข้าไป 이제 그 하나님과 연합되게 하는 거구나. และให้เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้านี่เอง 그걸 가르쳐 주고 싶은 거예요. อยากจะสอนสิ่งนี้ครับ 그런데 이 세상에는 정말 많은 사람들이 แต่ในโลกนี้ผู้คนมากมาย 그냥 욕심으로 살고 있지 ใช้ชีวิตด้วยความโลภเท่านั้นครับ 하나님을 알지 못해요. แต่ไม่รู้จักพระเจ้า 하나님의 계획도 알지 แล้ว 못해요. ไม่รู้แผนการของพระเจ้า 오직 자기 길을 가요. ไปทางของตัวเองอย่างเดียวเท่านั้นครับ 여러분 제가 전주라는 도시에 복음을 전할 때 ท่านครับตอนที่ผมเผยแพร่อยู่ในเมืองที่ชื่อว่าชอนจู 저에게 모친녀 한 분이 막 다급하게 전화를 했어요. มีคุณยายท่านหนึ่งโทรมาหาผมครับ 목사님 อาจารย์ 우리 손녀가요 ตอนนี้หลานสาวของฉัน 지금 대학병원에 입원을 했어요. ตอนนี้เข้าอยู่โรงพยาบาล 엄마가 그 응급실에서 기절을 했어요. และแม่ของเขาสลบอยู่ในโรงพยาบาล 아니 왜 손녀가요? 왜요? ทำไมล่ะครับทำไมหลานเป็นอะไรครับ 이야기를 들어보니까 พอฟังเรื่องราว 그 손녀가 참 얼굴이 예뻤어요. คือหลานสาวเป็นคนที่สวยมาก 전문대학교 다니는데 เขาเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยพวกวิทยาลัย 과에서 และในคณะ 야 우리 과에서 얼굴 짱이 누구야? เขาก็บอกว่าใครสวยที่สุดในคณะเรา 그 누구지? อ๋อเป็นคนนั้นนี่ 이름을 밝힐 수 ผม 없습니다. บอกชื่อไม่ได้นะครับ 근데 누군가가 한마디 했어요. แต่มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาครับ 아이 근데 피부는 안 좋잖아. แต่เขาผิวไม่ดีนี่ 근데 그걸 들었어요. แล้วเขาไปได้ยินครับ 내 피부에 뭐가 문제가 있구나. อ้าวผิวของฉันมีปัญหาเหรอ 그래서 자세히 보니까 แล้วพอมองดูดี 사춘기 때 여드름 자국이 좀 ๆ คือ 있었는데 ตอนยังเป็นวัยรุ่นเนี่ยคือมันก็จะมีรอยสิวครับ 자세히 봐. 아, 야, 신민이보다도 피부가 훨씬 좋아요. แต่ผิวดีกว่าซิมมินเยอะเลยนะครับ 신민이도 여드름 자국이 좀 ซิมมินเอ 있는데 งก็จะมีรอยสิวอยู่นะครับ 좀 견적이 많이 나와갖고 못 고치고 있는 것 같습니다. ครับคงจะถ้าจะรักษาคงจะต้องใช้จ่ายเยอะเขาก็เลยไม่ได้รักษานะครับ 그 학생이 อย่างนักเรียนคนนี้ครับ 몇 년 동안 돈을 모았어요. ได้รวบรวมเงินเป็นเวลาหลายปี 서울의 유명한 피부과에 가서 แล้วเข้าไปในโรงพยาบาลทางด้านผิวครับ 피부를 고치려고 했어요. เพื่อจะไปรักษาผิว 근데 선생님이 상담하면서 แล้วเขาก็ไปปรึกษากับหมอ 어느 정도는 복구가 되지만 มันก็คืนสภาพได้เท่าหนึ่งนะครับ 100%는 안 됩니다. แต่ไม่ได้100%หรอกครับ 그 길로 바닷가에 가서 พอได้ยินปุ๊บเขาก็ไปที่ทะเลครับ 모텔을 얻어놓고 ไปเช่าห้องในโรงแรม 연탄불을 피웠어요. ไปจุดถ่านครับ 모텔 주인이 어떤 처자가
2층으로 올라갔는데 เจ้าของโรงแรมก็เห็นมีเด็กคนหนึ่งขึ้นไปบนโรงแรม 10시간이 지났는데도 안 내려온 거예요. แต่ผ่านไป10 ชั่วโมงก็ยังไม่ลงมาครับ 가보니까 연탄불을 피운 거예요. พอไปดูก็คือจุดฐานไฟ 일산화탄소 중독이 됐어요. แล้วก็เขาก็ไปติดกับพวกคาร์บอนไดออกไซด์ครับ 급히 119에다 신고해가지고 ก็เลยรีบโทรไปแจ้งทางโรงพยาบาล 예 대학병원에 간 거예요. และไปที่โรงพยาบาลครับ 의사가 이야기하기를 คุณหมอว่าพูดว่า 너무 오랫동안 일산화탄소 중독에 노출되었습니다. เขาสูดคาร์บอนไปมากเกินไปแล้วครับ 깨어나도 식물 인간이 됩니다. ต่อให้เขาตื่นขึ้นมาก็กลายเป็นเจ้าหญิงนิทรา 엄마가 그 이야기를 듣고 기절해 버렸어요. ปุ๊บคุณแม่ได้ยินปุ๊บสรุปเลยครับ 그래가지고 이제 그 학생을 전주로 옮겼습니다. ก็เลยย้ายตัวเด็กคนนี้ไปที่ชอนจูครับ 병원에 갈 때마다 이제 기도하고 그랬어요. ทุกครั้งที่ไปโรงพยาบาลก็เลยอธิษฐานอะไรอย่างนี้ครับ 근데 그 병실에 있는 사람들은 전부 그래요. แล้วในห้องโรงพยาบาลในห้องนั้นนะครับทุกคนเป็นอย่างนั้นหมดเลยครับ 저 뭐야 고혈압으로 혈압 때문에 뇌가 터지는 경우 실핏줄이 ก็จะมีคนที่สมองก็คือสมองเนี่ยก็คือเส้นเลือดในสมองเนี่ยแตกแล้วก็ 어떤 아이는 학교 등교하는데 เด็กบางคนก็กำลังเดินไปโรงเรียน 차에 받쳐갖고 날아가서 머리를 부딪힌 경우 โดนรถชนแล้วหัวไปชนแล้วสมอง 거의 그런 환자들이에요. เส้นเลือดในสมองแตกก็คือเป็นผู้ป่วยทางด้านนั้นหม 1년 ดเลยครับ 365일 เป็น365 วัน 의식이 없어요. ไม่มีสติครับ 멍하니 청정만 바라봐요. คือจะมองเหม่อลอยมองติดเพดานครับ 여러분 막 그 옆에 있는 부모들이 แล้วพวกพ่อแม่ที่อยู่ข้างๆพวกเขา 이제 아무것도 못하고 누워 있으니까 เห็นเด็กที่ทำอะไรไม่ได้เลยรออย่างเดียว 막 몸에 욕창이 생기고 그러니까 เริ่มมีพวกฝีมีอะไรตุ่มขึ้นตามตัว 막 뒤집고 ก็เลยต้องพลิกตัวให้ 주무르고 ไปนวด 전부 그래요. เป็นอย่างนั้นกันหมดเลยครับ 여러분 거기에 있는 가족들이 원하는 건 다른 거 없어요. คนในครอบครัวที่นั่นสิ่งที่พวกเขาต้องการไม่มีอย่างอื่นเลยค 야 รับ 빨리 일어나. รีบตื่นสิ 정신 차려. รีบตั้งสติได้แล้ว 학교에 다녀야지. ต้องไปเรียนสิ 직장 ต้อง 다녀야지. ทำงานไม่ใช่หรอ 돈 많이 벌어서 결혼해야지. ต้องหาเงินเยอะๆแล้วแต่งงาน 그런 거 원하지 않아요. ไม่ต้องการสิ่งเหล่านี้นะครับ 그런 건 원하지 않아요. สิ่งเหล่านั้นไม่ต้องการครับ 얘야 นี่ลูก 엄마 한번 해봐. ลองพูดคำว่าแม่หน่อยสิ 너 엄마 한번 불러봐. ลองพูดคำว่าแม่หน่อยสิ 엄마 แม่ 나 시원한 아이스크림 먹고 싶어. แม่ฉันอยากกินไอติมเย็น 나 시원한 음료수 한 잔 먹고 싶어. ๆแม่ฉันอยากจะกินน้ำเย็น 너 그런 말 좀 한번 해봐. ๆคือลองพูดคำแบบนี้สักคำหนึ่งสิ 아빠가 와도 ถึงพ่อจะมา 멍하니 있어요. มองเฉยๆครับ 여러분 노인들이 พวกคนชรา 나이가 들어서 เมื่ออายุมาก 노인 질환이 생겨서 ก็จะมีเกิดโรคภัยด้าน 병원에 ชรา 산소 호흡기 꽂고 누워 있잖아요. แล้วก็จะรับออกซิเจนแล้วนอนอยู่ใช่ไหมครับ 누가 찾아가면 ถ้ามีคนไปหา 너희들 왔나? อ้าวพวกเธอมากันแล้วเหรอ 아이들은 잘 있지? อ๋อแล้วลูกๆเราเป็นยังไง 직장 잘 다니고? ไปทำงานกันดีไหม 뭐 대화가 돼야 되는데 ต้องคุยรู้เรื่องใช่ไหมครับ 여러분 의식이 나갔기 때문에 แต่เพราะสติมันไปแล้วครับ 그냥 멍하니 있어요. ก็เลยอยู่อย่างเหม่อลอยครับ 아버지 คุณพ่อครับ 대답이 없어요. ไม่ตอบครับ 얘야 นี่ลูก 나 알아봐. รู้ไหมฉันคือใคร 엄마야. นี่แม่นะ นี่ 아빠야. พ่อนะ 대답 좀 한번 ต 해봐. อบสักคำหนึ่งหน่อยสิ 너 좀 뭐 시원한 거 하나 먹고 싶다고 말 좀 ลอง 해봐. พูดสักคำว่าอยากจะกินอะไรเย็น 가만히 있어요. ๆอยู่นิ่งๆครับ 혼수 상태예요. อยู่ในสภาพที่ไร้สติ 하나님을 떠난 사람들이 คนที่จากพระเจ้า 전부 ทุกคน 영적 혼수 상태가 된 거예요. จะอยู่ในสภาพนี้ทางด้านจิตวิญญาณ 여러분 ครับ 육체는 목숨이 붙어 있어서 ร่างกายมีชีวิตติดอยู่นะครับ 학교도 다니고 ก็เลยไปโรงเรียน 공부도 잘하고 เรียนก็เก่ง 직장도 잡고 ไปทำงาน 반듯한 집도 แล้ว 있고 ก็มีบ้านที่ดี 멋진 자동차도 있고 มีรถที่ดี 결혼해가지고 아들 딸 낳고 살고 แต่งงานแล้วมีลูก 주말이면 파타야로 놀러 가기도 พอ 하고 อยู่สัปดาห์ก็ไปเที่ยวพัทยาบ้าง 여러분 그런 건 그냥 육체에 관계된 일이에요. นั่นคือทางด้านฝ่ายเนื้อหนังครับ 하나님은 우리와 연합을 하고 แต่พระเจ้าอีกเป็นหนึ่งเดียวกับเรา 하나님은 우리와 사귐을 갖고 싶어요. อยากจะมีความสัมพันธ์ที่ดี 하나님과 마음이 통하기를 원하는 ต้อง 거예요. การที่จะจิตใจเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันไหลเวียน 근데 กันครับ 죄와 허물로 แต่ด้วยความบาปครับ 죽어 있기 때문에 ก็เลยตายครับ 그 하나님에 대해 전혀 알지를 못하는 겁니다. ก็เลยไม่รู้จักพระเจ้าเลยครับ 그게 여러분 영적 혼수 상태인 거예요. นั่นคือเป็นโลกเจ้าหญิงนิทราทางด้านจิตวิญญาณครับ 다른 거 원하지 않아요. ไม่ต้องการอย่างอื่นเลยครับ 엄마
แม่ 야, 너 나 알아봐? นี่เธอรู้จักฉันเหรอ 그래. อ๋อใช่ 나 시원한 베스킨라빈스 아이스크림 좀 하나 먹고 싶어. ฉันอยากจะกินไอติมเย็นๆหน่อยได้ไหมแม่ 여러분 얼마나 แล้ว 기쁘겠습니까? จะดีใจมากขนาดไหนครับถ้าพูดอย่างนี้ได้ 여러분 우리가 막 매일 찾아갔는데 เราไปหาทุกวันเลยครับ 사람들이 좀 비웃더라고요. ผู้คนก็เริ่มหัวเราะ 안 ครับ 됩니다. ไม่ได้หรอกครับ 안 됩니다. 가면 이 믿어요. 아이는 지금 벌써 6개월째입니다. ตอนนี้เด็กคนนี้อยู่ในสภาพนี้มา6 เดือนแล้วครับ 이쪽에 있는 사람 벌써 1년째 이러고 있습니다. อย่างเด็กคนนี้นะครับ1 ปีแล้วครับเป็นอย่าง 이미 นี้ 뇌세포가 파괴됐기 때문에 เพราะว่าเซลล์สมองเนี่ยมันถูกทำลายไปหมดแล้ว 안 됩니다. ไม่ได้หรอกครับ 한 번 의사가 부르더라고요. ครั้งหนึ่งหมอเรียกไปครับ 예, CT 촬영한 필름을 보여주면서 ให้ดูฟิล์มที่เขาไปถ่าย 목사님이시기 때문에 เพราะคุณเป็นอาจารย์ 그런 소망적인 이야기 하시는 건 이해되지만 ผมเข้าใจว่าคนจะพูดทางด้านที่มีความหวั 그랬다가 ง 안 깨어나면 แล้ว 부모들은 너무 실망이 큽니다. ถ้าไม่ฟื้นขึ้นมาพ่อแม่จะผิดหวังนะค 이제 รับ 이런 상황을 받아들이는 훈련을 해야 됩니다. คุณต้องให้เขาฝึกที่จะรับพวกสถานการณ์เหล่านี้แล้วได้แล้วนะครับ 근데 우리는 하나님이 계시잖아요. แต่เรามีพระเจ้าครับ 기도하고 기도하고 기도했어요. อธิษฐานแล้วอธิษฐานแล้วอธิษฐาน 어느 อีก 날 이 아이가 แล้ววันหนึ่งเด็กคนนี้ 엄마 그랬어요. เรียกครับแม่ 얘야, เอาลูก 너 지금 뭐라고 했어? เมื่อสักครู่นี้เธอพูดว่าอะไร 엄마, แม่ 알아보는 거야? อ้าวรู้มองเข้าใจแล้วเหรอรู้แล้วเหรอฉันเป็นแม่ ใช่ 여러분 기억이 되살아난 거예요. ความทรงจำเริ่มกลับมาครับ 모든 사람들은 คนทุกคน 신인식하는 기능이 있어요. คือจะมีความสามารถทางด้านรับรู้เรื่องพระเจ้า 그렇기 때문에 신을 찾고 싶어 해요. ก็เลยอยากจะแสวงหาพระเจ้าครับ 근데 여러분 마음의 죄가 해결되지 않으면 แต่ถ้าไม่แก้ปัญหาเรื่องความบาปในใจ 하나님과 사귐을 가질 수 없는 거예요. ไม่สามารถจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระ 그래서 เจ้า 사람들은 그 하나님을 만나지 못한 몸부림을 치고 사는 겁니다. ผู้คนก็เลยดิ้นรนใช้ชีวิตดิ้นรนเพราะไม่ได้พบกับพระเจ้านี้ครับ 한국의 지하철에 화재가 일어났을 때 ตอนที่เกิดไฟไหม้ที่รถไฟฟ้าใต้ดินที่เกาหลี 화재가 일어나면 เมื่อเกิดไฟไหม้ 불타서 죽는 사람보다 มากกว่าคนที่ถูกไฟไหม้ตาย 유독가스의 질식에서 죽어요. แต่ตายเพราะพวกควันไฟ 그건 그냥 숨을 들이마시는 순간 띵 하고 넘어져 기절해 เพ 버려요. ราะเมื่อสูดหายใจเข้าไปปุ๊บคือจะรับคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปแล้วคือจะหมดส 막 ติ 그 ล้มลง 유독가스로 인해서 เพราะก๊าซนี้ค 막 รับ 숨이 안 쉬어지니까 ก็เลยทำให้หายใจไม่ออก 너무 답답해가지고 ก็เลยจะรู้สึกอึดอัดมาก 막 자기 가슴을 다 쥐어 뜯었어요. ๆ บางคนเนี่ยฉีกหน้าอกตัวเองก็มีครับ 막 벽을 긁었어요. บางคนก็คือกรีด 그래서 ทุบ 죽은 กำแพง 사람들의 시체를 보니까 เมื่อดูศพของคนตาย 손톱이 다 뒤로 넘어갔어요. เล็บเนี่ยไปด้านหลังกันหมดเลยครับ 너무 괴로워서 เพราะทรมานมาก 너무 เพ 고통스러워서 ราะทุกข์มาก 막 벽을 긁다가 보니까 เพราะโมแต่ไปกรีดกำแพ 손톱이 ง 다 넘어간 거예요. นิ้วไปหมดเลยครับ 지금 하나님이 보실 때 ตอนนี้ที่พระเจ้ามอง 답답하지, เธออึดอัดใช่ไหม 힘들지, เหนื่อยใช่ไหม 인생 어렵지. ชีวิตลำบากใช่ไหม 왜 그런 줄 알아? เพราะอะไรรู้ไหม 하나님으로부터 불어오는 생명의 바람이 없기 때문에 그래. เพราะไม่มีลมแห่งชีวิตที่มาจากพระเจ้า 여러분 그래서 베드로는 เพราะฉะนั้นเปโตร 사도행전에서 ในกิจการของพระเจ้า 회개하고 죄 없이 함을 받으라. ได้บอกว่าให้กลับใจใหม่และ 그리하면 การชำระบาป 주님으로부터 불어오는 생명의 바람을 마실 거다. แล้วจะได้สูดอากาศแห่งชีวิตจากพระองค์ 그래서 from the Lord, ได้บอกว่า from the Lord 주님으로부터 โดยผ่านทางพระองค์ refreshing, refresh 소생시키는 바람이 나온다. จะมีลมที่ทำให้ได้จะทำให้สดชื่น 여러분 우리를 소생시킨 바람, เป็นลมที่ทำให้เราฟื้นขึ้น 그 주님에게서 나오는 그 살아있는 기운, เป็นแรงที่มาจากพระองค์ที่มีชีวิต 그 하나님에게 있는 영원한 생명력이 사람들에게 불어 들어오지 않으면 ถ้าชีวิตแห่งนิรันดร์นี้ไม่ได้พัดเข้ามาสู่มนุษย์ 사람들은 답답한 삶을 살 수밖에 없어요. ผู้คนก็จะได้แต่ใช้ชีวิตที่อึด 너무너무 อัด 막연하고 แล้วมันดูจนหนทางมาก 얼마만큼 어느 정도 해야 되는지도 모르겠고 ไม่รู้ว่าต้องทำเท่าไหร่อย่างไร 그런데 แต่ว่า 여러분 하나님은 우리를 사랑하셔서 พระเจ้าทรงรักเราครับ 우리 인생 속에 ในชีวิตของเรา 어려움도 주고 ให้ทั้งความยากลำบาก 문제도 주고 ให้ทั้งปัญหา 때로는 환란도 주셔서 บางทีก็ให้ความยากลำบาก 아 우리가 짐승과 다를 바 없는 그냥 목숨만 붙어 있고 그거 부지하면서 살고 있었구나. อ๋อเรานี่ไม่แตกต่างจากสัตว์นี่เองแค่มีชีวิตติดไว้อยู่เท่านั้นเอง 이제 하나님은 그 모든 사람들에게 พระเจ้าอยากจะให้คนทุกคนนั้น 하나님에게 있는
영원한 생명의 바람을 넣어주고 싶은 거예요. ได้ใส่ลมแห่งของพระเจ้าครับที่มีชีวิตนิรันดร์ให้กับผู้คน 그 ครับ 유독가스에 의해서 เมื่อตอนที่ดูดสูดหาย 질식에 ใจ 가는 사람에게 สูดก๊าซแล้วทำให้สลบ 구급대원이 와서 พวกหน่วยกู้ภัยเข้ามา 산소호흡기를 탁 เมื่อ 대주면 ใส่ออกซิเจนเข้าไปปุ๊บ 살았다. โอ้ยรอดแล้ว 그런 감정을 느끼지 않겠습니까? พวกเขาจะไม่รู้สึกอย่างนี้หรอกครับ 여러분 복음이 그런 거예요. ข่าวประเสริฐเป็นอย่างนั้นครับ 아, 내가 생명 없이 ฉันไม่มีชีวิต 하나님으로부터 나오는 그 생명의 바람 없이 ไม่มีลมมาที่มาจากพระเจ้า 그냥 순간순간 이렇게 불어오는 그 생명도 아닌 바람 마시면서 살았는데 สูดหายใจที่มันไม่ใช่ลมแล้วได้สูดได้ก็ได้แค่ชั่วขณะไปเท่านั้น 하나님께서 나에게 이런 은혜를 베풀어 주셨구나. แต่พระเจ้าได้ให้พระคุณกับฉันนี่ 내가 할 수 없다는 걸 아시고 พระองค์ทรงรู้ว่าฉันทำไม่ได้ 하나님이 예수님을 통해서 โดยผ่านทางพระเยซู 여러분 그 일을 하셨다는 거예요. พระองค์ที่ทรงทำอย่างนั้นครับ 그러니까 여러분 성경에서 영생은 เพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์ 유일하신 참 하나님과 ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ 인생을 향하신 하나님의 뜻과 계획을 정확하게 알고 เมื่อที่เรารู้จักพระเจ้าและรู้จักคนผู้ที่พระเจ้าส่งมา 그래서 우리가 생명 없이 죽어 있는 존재인 걸 알고 และเมื่อเราได้รู้ว่าเราเป็นคนที่ไม่มีชีวิตเป็นคนที่ตายอยู่ 그의 아들 예수 그리스도를 이 땅에 보냈다. ก็เลยส่งพระเยซูคริสต์ลูกของพระบุตรของพระองค์ล 여러분 งมา 그걸 เอง 아는 게 영생이라는 거예요. การรู้สิ่งนี้คือชีวิตนิรันดร์ครับ 그걸 모르면 ถ้าไม่รู้ 예 그냥 죽어 있는 상태로 인생을 살다가 흙으로 돌아가요. คงจะใช้ชีวิตในสภาพที่ตายและกลับกลายเป็นดินครับ 아담은 원래 ความจริงอา 그냥 ดัม 산존재였습니다. คือเป็นผู้ที่มีชีวิตเท่านั้นครับ 하인 네페시하야. ไฮในพิชิต 그냥 หายา 목숨이 붙어 있는 존재였지. เป็นผู้ที่แค่มีชีวิต 영원한 생명을 가진 존재가 아니었어요. แต่ไม่ได้เป็นผู้ที่มีชีวิตนิรันดร์ครับ 그래서 아담은 산령이 되었지만 เพราะฉะนั้นอาดัมกลายเป็นผู้ที่มีชีวิต 예수는 살려주는 영이 되었다. แต่พระเยซูกลายเป็นผู้ที่ให้ฝืนคืน 죽어 있는 우리의 생명을 ชีวิตของเราที่ตายอยู่ 예수 그리스도로 말미암아 โดยผ่านทางพระเยซูคริสต์ 값없이 은혜로 부어주시는 거예요. ได้เทให้โดยที่ไม่คิดมูลค่า 그렇기 때문에 여러분 단순히 그냥 아 예수님 십자가에서 우리 죄를 씻었구나 มันไม่ใช่แค่เรื่องว่าอ๋อพระเยซูล้างบาปของเราบนกางเขนแล้ว 우리는 그렇게 생각할지 모르지만 เราอาจจะคิดอย่างนี้ครับ 하나님이 보실 때는 แต่เมื่อพระเจ้ามอง 영원한 때 전부터 계획하셨던 거예요. เป็นสิ่งที่ตั้งแผนการไว้แล้วเมื่อการก่อนนานมาแล้วครับ 그래서 복음으로 แล้วโดยผ่านทางข่าวประเสริฐ 영원한 생명과 โดยผ่านทางชีวิตนิรันดร์ 썩지 아니할 것을 드러냈어요. แล้วก็ได้ให้สิ่งที่มันไม่เน่าเปื่อยปรากฏ 디모데후서 1장 봅시다. จะดูใน2ทิโมธีบทที่1นะครับ 디모데후서 2ทิโมธีนะครับ 1장 10절 ในบทที่1ข้อที่10นะครับ 이제는 우리 구주 그리스도 예수의 나타나심으로 말미암아 나타나셨으니 저는 사망을 피하시고 복음으로써 생명과 썩지 아니할 것을 드러내신지라. และบัดนี้ได้ทรงสำแดงให้ประจักษ์โดยการที่พระเยซูคริสต์พระผู้ช่วยให้รอดของเราเสด็จมาผู้ได้ 여러분 ทรง 복음이 와서 เมื่อข่าวประเสริฐเข้ามา 생명인 것과 죽어 있는 것을 드러내고 ได้ให้สิ่งที่มีชีวิตและสิ่งที่ตายปรากฏครับ 잠시 있다가 썩어 없어질 것과 영원한 것을 드러낸대요. ทำให้สิ่งที่อยู่ไปแป๊บหนึ่งและสูญหายไปนั้นทำให้ปรากฏออกมา 그래서 복음이 놀라운 거예요. ข่าวประเสริฐก็เลยอัศจรรย์ครับ 아 이게 죽어 있는 거구나. อ๋อนี่เป็นสิ่งที่ตายอยู่นี่เอง 아 이건 썩어 없어질 거구나. อ๋อสิ่งนี้เดี๋ยวมันจะเน่าและหายไป 예수 안에 있는 것만 생명이구나. สิ่งที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่เป็นชีวิต 예수 안에 있는 것만 영원한 거구나. สิ่งที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้นที่เป็นนิรันดร์ 어느 날 하나님이 노아에게 말씀하셨어요. วันหนึ่งพระเจ้าได้ตรัสกับโนวาห์ครับ 노아야, โนวาห์เอ๋ 너 ย 방주 만들어라. เธอสร้างนาวา 왜요? ทำไมล่ะครับ 내가 홍수를 일으켜서
이 세상에 있는 거 다 쓸어버릴 거야. แต่ฉันจะทำให้น้ำท่วมและกวาดล้างทั้งหมดบนโลกนี้ 왜요? ทำไมล่ะครับทำไม 하나님이 모든 것을 만드셨을 때 보시기에 좋았다고 했잖아요. ก็ตอนที่พระเจ้าทรงสร้างโลกได้บอกว่าทรงเห็นว่าดีไม่ใช่หรอครับ 좋았지. ใช่ก็เห็นว่าดี 근데 사람들이 다 내게서 마음을 돌이켰어. แต่ผู้คนได้หันหลังกับฉันหมดแล้ว 이제 내가 그 기능을 잃어버린 사람들을 존재시킬 이유가 없잖아. ฉันก็ไม่จำเป็นต้องให้มนุษย์ที่มันไม่จำเป็นต้องอยู่เนี่ยอยู่อีกต่อไป 그래서 나는 다 쓸어버릴 거야. ฉันก็เลยจะกวาดล้าง 그런데 너는 방주를 지어. แต่เธอสร้างนาวา 그리고 그 안에 들어가. และเข้าไปในนั้น 이제 노아는 알아요. แล้วโนอาห์รู้ครับ 방주 바깥에 있는 것은 สิ่งที่ 존재하지 않는구나. สิ่งที่อยู่นอกนาวาจะไม่อยู่ต่อไป 이건 물 속에서 썩어 없어질 거구나. มันจะเน่าหายไปในน้ำ 방주 안에 있는 것만 생명이고 สิ่งที่อยู่ในนาวาเท่านั้นที่เป็นชีวิต 방주 안에 있는 것만 영원한 สิ่ง 것이구나. ที่อยู่ในนาวาเท่านั้นที่เป็นนิรันดร์ 친구들한테 가서 이야기해요. ก็เลยไปบอกเพื่อนๆครับ 신민아 อ้าวนี่ซิมิน 방주 짓자. สร้างนาวากัน 나 이번에 목장 5만 평짜리 들려. เฮ้ยไม่ครั้งนี้เนี่ยฉันทำนาแล้วจะขยายไป10 ไร่ 야 그거 홍수 내려오면 물속에서 다 쓸려 แต่ 내려가. เดี๋ยวน้ำท่วมมันก็ลอยไปตามน้ำหมดเลยนะ 예, 신민이 아들이 뭐 구민인가 동민인가? ไม่รู้ลูกซิมินชื่ออะไรนะครับ 동민아, อ้าวลูกซิมิน 야 방주 안에 들어와. อ้าวเข้ามาในนาวา 나 สิ 이번에 백향목 3층짜리 집 지었어. ครั้งนี้เนี่ยฉันได้สร้างบ้านหลังใหม่เลยด้วยไม้สนสีดา 노아가 3 ชั้น 말씀으로 보니까 แต่เมื่อมองด้วยพระค 방주 바깥에 있는 건 ำสิ่งที่อยู่นอกนาวานั้น 죽은 거예요. มันเป็นสิ่งที่ตายแล้ว 여러분 그걸 아는 사람은 คนที่รู้สิ่งนี้ 들어와. เข้ามาสิ 들어와. เข้ามา 이야기 안 할 수가 없죠. จะไม่สามารถไม่พูดได้ครับ 왜요? ทำไมครับ 방주 바깥에 있는 것이 존재합니까? สิ่งที่อยู่นอกนาวามันจะมีชีวิตไหมครับ 여러분 형상은 있지만 존재하지 않아요. มันมีรูปร่างนะครับ แต่มันไม่อยู่ 그건 ครั 다 บ 죽은 거예요. มันเป็นสิ่งที่ตายแล้วครับ 그래서 노아는 하나님의 말씀을 믿는 믿음으로 นัวก็เลยด้วยความเชื่อในพระเจ้า 홍수를 미리 보았고 ได้เห็นน้ำท่วมนั้นก่อนลวงหน้า 방주 바깥에 있는 것이 결코 생명이 아니라는 걸 알았기 때문에 และได้รู้ว่าสิ่งที่อยู่นอกนาวานั้นไม่ใช่ชีวิต 그 일을 멈출 수가 없었고 ก็เลยไม่สามารถหยุดการสร้าง 여러분 그 가족들을 방주 안으로 이끌어 드렸습니다. และได้นำครอบครัวเข้ามาในนาวา 영생은 ชีวิตนิรันดร์ 유일하신 참 하나님과 คือการพระเจ้าที่ 그의 보내신 자 예수 그리스도를 아는 거라고 คือ 그랬어요. การรู้จักพระเจ้าและรู้จักพระเยซูคริสต์ที่ท่านส่งมา 하나님이 영원한 때 전부터 ตั้งแต่เมื่อการก่อนนานมาแล้ว 예수로 말미암아 โดยผ่านทางพระเยซู 생명과 죽은 걸 드러내고 จะปรากฏความตายและ 썩어 없어질 것과 ชีวิตให้กระจ่างแจ้ง 영원한 것을 드러내셨구나. แล้วทำให้สิ่งที่เน่าหายไปและมีชีวิต 여러분 ปรากฏ 얼마나 많은 사람들이 คนมากมายขนาดไหนครับ 아담 안에서 อยู่ในอาดัม 죄악 중에 출생을 해서 แล้วเกิดในความบาป 사단이 넣어준 그 욕심을 따라 일생을 보내버려요. ตามความโลภที่มารให้และใช้ชีวิตตามมันตลอดทั้งชีวิต 학생들은 공부하는데 정신없고 นักเรียนสนใจแต่กับการเรี 젊은 ยน 사람들은 연애하는데 정신이 วัยรุ่น 없고 สนใจแต่การมีแฟน 여러분 직장에 다니는 사람들은 어떻게 해서든지 돈 모아서 집 한 채 마련하는데 정신이 คน 없고 ทำงานก็สนใจแต่จะหาเงินยังไงจะซื้อบ้านหลังหนึ่ง 결혼해갖고 아이 생겼으니까 육아하는데 다 보내고 เมื่อแต่งงานมีลูกก็ใช้เวลาทุกอย่างกับการเลี้ยงลูก 그렇게 시간들을 보내요. จะใช้ช่วงเวลาไปอย่างนั้นครับ 우리도 그와 같은 사람들이었는데 เราก็เป็นเหมือนกับคนเหล่านั้น 어느 날 예수님이 하신 일을 알게 됐어요. แต่วันหนึ่งได้รู้สิ่งที่พระเยซูได้กระทำ 예수를 믿는다는 건 การเชื่อพระเยซู 예수님이 하신 일을 믿는 거예요. คือการเชื่อในสิ่งที่พระเยซูกระทำ 예수님 뭘 하셨습니까? พระเยซูได้ทำอะไรครับ 저와 여러분들의 죄를 정결케 하는 일을 하셨습니다. ทำให้ผมและทุกท่าน 그래서 십자가에서 그걸 다 끝냈어요. ได้บริสุทธิ์ครับและจบเรื่องนั้นบนกางเขนแล้วครับ It is finished 다 이루었다. สำเร็จแล้ว 자, 요한복음 16장 보겠습니다. จะดูในยอห์นบทที่16นะครับ 요한복음 16장 보고 마치겠습니다. จะดูในยอห์นบทที่16แล้วค่อยจบนะครับ 7절 ข้อที่7ครับ 그러나 내가 너에게 실상을 너에게 말하노니 내가 떠나가는 것이 너에게 유익이라 내가 떠나가지 아니하면 보혜사가 너에게로 오시지 아니할 것이요 가면 내가 그를 너에게로 보내리니
อย่างไรก็ตามเราจะบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลาย คือการที่เราจากไปนั้นก็เพื่อประโยชน์ของท่าน เพราะถ้าเราไม่ไปองค์พระผู้ช่วยก็จะไม่เสด็จมาหาท่าน แต่ถ้าเราไปแล้วเราก็จะใช้พระองค์มาหาท่าน 8절 ข้อที่8ครับ 그가 와서 주에 대하여 의에 대하여 심판에 대하여 세상을 책망하시리라. เมื่อพระองค์นั้นเสด็จมาแล้วพระองค์จะทรงกระทำให้โลกรู้กระแจ้งในเรื่องความผิด 죄에 대하여 함은 ในเรื่องความผิดนั้นคือ 저희가 나를 믿지 아니하며 เพราะเขาไม่วางใจในเรา 의에 대하여 함은 ในเรื่องความชอบธรรมนั้น 내가 아버지께로 가니 너희가 다시 나를 보지 못하며 คือเพราะเราไปหาพระบิดาและท่านทั้งหลายจะไม่เห็นเราอีก 심판에 대하여 함은 이 세상 임금이 심판을 받았습니다. ในเรื่องการพิพากษานั้นคือพระเจ้าโลกเพราะเจ้าโลกนี้ถูกพิพากษาแล้ว 여러분 성령이 와서 เมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ลงมา 죄가 뭔지를 가르쳐 준다는 거예요. จะสอนว่าบาปคืออะไรครับ 그 죄가 뭐냐? บาปนั้นคือ 하나님께서 하나밖에 없는 아들을 죽여서까지 우리의 모든 죄를 다 씻어놨는데 พระเจ้าได้ทรงก็คือได้ฆ่าพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ครับเพื่อล้างบาปของเรา 그걸 믿지 않는 거예요. แต่ไม่เชื่อสิ่งนั้นครับ 그래서 믿지 않는 것이 죄라고 이야기했습니다. เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าไม่เชื่อนั้นคือความบาป 아담과 하와가 에덴 동산에서 อาดัมกับเอวาอยู่ในสวนเอเดน 선악을 알게 한 나무 실과를 따먹지 말라는 하나님의 말씀을 불신했죠. แล้วได้ไม่เชื่อพระคำของพระเจ้าที่บอกว่าอย่ากินผลไม้สำนึกในความดีชั่ว 그래서 죄가 들어왔어요. บาปก็เลยได้เข้ามาครับ 그리고 그 죄 때문에 우리는 하나님과 영원히 분리되어야 되는데 และเพราะบาปนั้นเราต้องแตกแยกจากพระเจ้าไปตลอดไปชั่วนิรันดร์ 그래서 지옥의 심판을 피할 수 없었는데 เราไม่สามารถหลบการพิพากษาไปนรก 예수님이 그 모든 일들을 다 해결해 하셨고 แต่พระเยซูได้จัดการปัญหาเหล่านี้ทั้งหมด 이제 그걸 우리에게 증거해 주는 거예요. และตอนนี้มาเป็นพยานให้เราอยู่ 근데 사람들이 그걸 믿지 않아요. แต่ผู้คนไม่เชื่อครับ 왜요? ทำไมครับ 자기 생각을 믿고 있기 เขา 때문에 เชื่อความคิดของตัวเองครับ 자기 경험을 믿고 있기 เชื่อ 때문에 ประสบการณ์ของตัวเองครับ 자기 느낌을 믿고 있기 เชื่อ 때문에 ความรู้สึกของตัวเองครับ 그게 죄라는 걸 가르쳐 주고 แล้วก็บังสอนว่านั่นคือความบาป 그럼 의가 뭐냐? ความชอบธรรมคืออะไรครับ 자, 의에 대하여라면 11절, 10절. ในข้อที่10ในเรื่องความชอบธรรมนั้น 내가 아버지께로 가니 너희가 다시 나를 보지 못하며. คือเราไปหาพระบิดาและท่านทั้งหลายจะไม่เห็นเราอีก 여러분 이게 왜 의입니까? นี่เป็นความชอบธรรมตรงไหนครับ 여러분 예수님이 이 땅에 오신 이유가 뭐예요? สาเหตุที่พระเยซูลงมาบนโลกนี้เพราะอะไรครับ 예, 우리 죄를 정결케 하는 일을 하시는 거예요. ทำการลบล้างบาปของเราครับ 그게 하나님의 뜻이기 때문에. เพราะนั่นคือพระประสงค์ของพระ 그게 เจ้า 하나님의 계획이었기 นั่นคือแผ 때문에. นการของพระเจ้าครับ 예수님은 그 일을 당신의 죽음으로 다 이루었어요. และพระเยซูได้ทำสิ่งนี้สำเร็จโดยผ่านทางพระองค์ 그래서 예수님은 일을 다 마쳤기 때문에 และพระเยซูได้จบงานนี้เสร็จแล้วครับ 내가 아버지께로 간다. และฉันจะไปหาพระบิ 그러면 ดา 아버지가 잘했다. พระบิดาก็จะบอกว่าทำได้ดีแล้ว 내 사랑하는 아들아. ลูกที่รักของฉัน 내가 너를 보낸 임무를 다 수행했구나. เธอได้ทำหน้าที่ที่ฉันได้บอกไปทั้งหมด 이제 แล้ว 여기 앉아서 쉬어라. งั้นมานั่งนี่มาพักผ่อน 그래서 보좌 우편에 앉아 계시는 거예요. ก็เลยไปนั่งอยู่เบื้องขวาของพระองค์ครับ 만약에 우리 죄를 씻는 일을 완벽하게 하지 못했다면 ถ้าทำหน้าที่ล้างความบาปได้ไม่สมบูรณ์ 여러분 하나님은 예수님을 다시 내려가라고 밀어낼 거예요. พระเจ้าคงจะผลักดันพระเยซูให้ลงไปอีกครับ 그러니까 여러분 아버지께로 가는 것이 왜 의가 되냐면 งั้นการไปหาพระบิดาทำไมถึงเป็นชอบธรรมความชอบธรรม 아버지께서 내게 명하신 모든 것들을 내가 다 이루었기 때문에 เพราะฉันที่ทำสำเร็จทุกอย่างที่คุณพ่อที่บอกกับฉันแล้ว 내가 이제 아버지께로 가도 문제가 없다. งั้นฉันไปหาพระบิดาก็จะไม่เป็นปัญหา 그리고 아버지가 나를 받아줄 것이기 때문에 แล้วพระบิดาก็จะรับฉันด้วย 이제는 너희가 나를 보지 못할 거다. งั้นตั้งแต่นี้ไปพวกเธอจะไม่เห็นเรา 그러니까 의라는 건 งั้นสิ่งที่เรียกว่าความชอบธรรม 여러분 어떤 쌍방간의 약속을 실행하는 것이 의예요. คือการทำความสัญญาระหว่างสองฝ่ายนั่นคือความชอบธรรม 하나님은 우리에 대한 모든 약속을 다 실행했어요. พระเจ้าได้ทำสัญญาของพระเจ้าทั้งหมดให้พร้อมแล้ว 그래서 ครับ 하나님은 의로우신 분이에요. พระเจ้าก็เลยเป็นผู้ที่ชอบธรรมครับ 내가 너희들의 구원에 대한 모든 약속을 나는 다 성취했어. ฉันได้ทำความรอดที่จะทำกับพวกเธอเนี่ยสำเร็จทุกอย่างแล้ว 내가 그 모든 것들을 다 완성했어. ฉันได้ทำให้มันสำเร็จสมบูร 그래서 ณ์แล้ว 하나님은 거룩하신 분이고 พระเจ้าก็เลยเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ 하나님은 선하신 พระ 분이고 เจ้าก็เลยเป็นผู้ที่ดี 하나님은 의로우신 분입니다. แต่พระเจ้าก็เป็นผู้ที่ชอบธรรมครับ 그러면 이제 우리 편에서
해야 될 것이 뭐예요? งั้นสิ่งที่เราต้องทำในฝ่ายของเราคืออะไรครับ 예, 그걸 받아들이는 ครับ 겁니다. คือการรับเข้ามา 아, 맞습니다. ครับใช่ครับ 하나님, 우리는 정말 우리의 행위로 의롭게 될 수 พ 없습니다. ระเจ้าครับเราไม่สามารถเป็นคนชอบทำโดยการกระทำของเราได้เลย 우리는 ครับ 우리에 대한 가능성이 전혀 없는 사람이기 때문에 เพราะเราไม่มีความเป็นไปได้ที่ทำได้เลย 예수님이 이 땅에 오셔서 พระเยซูก็เลยลงมาบนโลกนี้ 우리가 할 수 없는 일을 และทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้ 예수님이 친히 다 이루셨습니다. ทรงทำให้สำเร็จทั้งหมดครับ 그리고 그거를 마치신 줄 믿습니다. และเชื่อว่าทำสำเร็จแล้ว 그렇게 할 때 เมื่อตอนทำอย่างนั้นตอนพูดอย่าง 하나님은 นั้น 그 믿음을 의로 여겨준다 พระ 그랬어요. เจ้าได้บอกว่าจะนับความเชื่อนั้นว่าเป็นความชอบธรร 그래서 ม 예수님은 의에 대하라 하면 ก็ได้บอกว่าในความชอบธรรมนั้น 내가 아버지께 가는 거야. คือการที่ฉันไปหาพระบิดานะ 이 말만 들으면 사람들이 이해할 수 없지만 ถ้าฟังแค่ประโยคนี้ผู้คนเข้าใจไม่ได้ 아, 예수님이 이 땅에 오셔서 อ๋อพระเยซูได้ลงมาบนโลกนี้ 일을 다 하셨구나. และจบงานของพระองค์แล้ว 이제 นี่ 오늘 이제 한국에서 오신 목사님들이 พวกเราอาจารย์ที่มาจากเกาหลี 예, 이제 공항으로 좀 있으면 떠날 거예요. ไม่นานในวันนี้ก็จะกลับเกาหลีครับไปสนามบิน 왜냐하면 그 문제 안 돼요. เพราะมันจะไม่มีปัญหา 여기에 ไม่เป็นปัญหาครับ 와서 เพราะมาที่นี่ 예, 타일랜드 캠프를 다 마쳤기 때문에 จบแคมป์ของประเทศไทยหมดแล้ว 예, ครับ 가셔도 문제 안 돼요. กลับไปก็ไม่เป็นปัญหาครับ 만약에 중간에 갔다면 ถ้ากลับกลางคัน 아직 캠프 안 끝났는데 อ้าวยังไม่จบแคมป์เลย 왜 당신 벌써 왔어요? อ้าวทำไมคุณกลับมาแล้วล่ะ 당신 보고 싶어서 왔지. เพราะคิดถึงคุณ 미쳤나? บ้าไปแล้วเหรอ 그러겠죠? คงจะพูดอย่างนี้ถูกไหมครับ 근데 여러분 지금 가면 문제 안 돼요. แต่ตอนนี้กลับไปก็ไม่เป็นปัญหา 아, 수고하셨어요. อ๋อเหนื่อยมากใช่ไหมขอบคุณ 날씨도 ครับ 더운데 ทั้งที่ร้อนอากาศก็ร้อน 막 목이 뜯겨가면서 ทั้งก็โดนยุงกัดไปด้วย 수고하셨어요. เหนื่อยมากเลยนะครับ 예, 가는 거 문제 안 돼요. ไปก็จะไม่เป็นปัญ 예수님이 หา 아버지께로 가는 것이 문제가 안 된다는 거예요. คือการที่พระเยซูไปหาพระบิดาไม่เป็นปัญหาครับ 왜냐하면 하나님 아버지께서 하라고 한 모든 명령을 이행했기 때문에. เพราะว่าได้ทำทุกอย่างที่พระเจ้าสั่งให้ทำทั้งหมดแล้วครับ 그리고 이제 너희가 나를 볼 수 없을 거야. แล้วพวกเจ้าจะไม่เห็นเราอีก 지금 그렇게 이야기하고 있는 겁니다. กำลังพูดอย่างนี้ค 그 รับ 심판에 대하여라 하면 ในเรื่องการพิพากษานั้น 이 คือ 세상 임금이 심판을 받았다. คือโลกนี้ได้รับการพิพากษาแล้ว 이제 사단이 죄와 사망으로 세력을 잡았고 คือมาได้จับอำนาจบนโลกนี้ 그리고 모든 사람들을 และทำให้คนทุกคน 예, 죽기를 무서함으로 일생에 매여 종노릇하게 만들었는데 ได้ให้กลัวความตายและทำงานอย่างเดียวเป็นทาส 예수님이 그 죄를 끝냈고 แต่พระเยซูได้จบความบาปนั้นแล้วครับ 사망으로 세력을 잡은 마귀를 없이했다는 거예요. แล้วได้กำจัดมารที่เป็นอำนาจเหนือความตายนั้น 그걸 가르쳐 주겠다는 거예요. อยากจะสอนสิ่งนี้ครับ 여러분 그게 복음인 겁니다. นั่นคือข่าวประเสริฐครับ 여러분들이 지금은 어쩔지 모르지만 ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันครับทุกท่านจะ 여러분 รู้สึก 이 ยังไง 예수 그리스도 밖에 있는 사람들 แต่ผู้ที่อยู่นอกพระเยซูคริสต์นี้ 살았다고 할 수가 없어요. จะไม่สามารถพูดว่ามีชีวิ 그래서 ต 여러분들이 이제 돌아가시면 เมื่อทุกท่านกลับไป 예수 안에 들어와야 돼. ต้องเข้ามาอยู่ในพระเยซู 방주 นะ 안에 들어와야 돼. ต้องเข้ามาในนาวานะ 예수 밖은 생명이 น 아니야. อกนาวานอกพระเยซูไม่ใช่ชีวิต 그건 영원한 게 มัน 아니야. ไม่ใช่สิ่งที่นิรันดร์ 예수 안에 있는 것만 มีแต่สิ่งที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้น 영원한 것이고 ที่เป็นนิรันดร์ 그것만 생명이라고 할 수 있는 거야. และจะพูดได้ว่านั่นเป็นชีวิตอย่างเดียวครับ 여러분 그래서 영생은 เพราะฉะนั้นชีวิต 그냥 นิรันดร์ 안 죽고 영원히 사는 게 아니고 ไม่ใช่การไม่ตายและอยู่ตลอดนะครับ 그 생명이신 하나님과 연합이 되는 거예요. แต่เป็นหนึ่งเดียวกับพระเจ้าผู้ซึ่งเป็นชีวิต 그 ครับ 하나님과 사귐을 가질 수 있도록 สามารถที่จะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับพระเจ้า 여러분들에게 นะ 어려움이 없는 거 아닙니다. มันไม่ใช่ว่าไม่มีความยากลำบากนะครับ 아니 어쩌면 บางทีนะครับ 구원받지 않은 사람들보다도 มากกว่าคนที่ไม่ได้รับการชำระบาป 더 어려움도 있을 수 있고 มีความยากลำบากมากยิ่งกว่านั้น 환란도 있을 수 있고 มีปัญหามากยิ่งกว่านั้น 예 그런 고난도 있을 수 และ 있습니다. มีความทุกข์ยากมากยิ่งกว่านั้นก็ได้ 근데 이제 여러분들이 여러분들을 구원하신 예수님을 믿는 믿음으로 แต่ด้วยความเชื่อที่เชื่อในพระเยซูที่ช่วยเรา 그런 모든 것들 속에서 ในปัญหาทั้งหมดนั้น 그 하나님을 나타내고 증가하는 삶을 사는 거예요. เราใช้ชีวิตที่ปรากฏพระเจ้านั้นและเป็นพยานพระเจ้านั้น 그래서 여러분들에게 부딪혀오는 모든 시험이나 문제를 เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรือว่า 두려워하지 마세요. การทดลองที่มันชนเข้ามาหาเราไม่ต้องกลัวค 로마서 รับ 8장 보겠습니다. จะในโรมบทที่ 8 นะครับ 로마서 8장 โรมบทที่ 8 ครับ 31절. ข้อที่ 31 ครับ 그런즉 예 자막 좀 띄워주세요. ครับขึ้นจอหน่อยนะครับ
그런 즉 이 일에 대하여 우리가 무슨 말 하리요? 만일 하나님이 우리를 위하시면 누가 우리를 대적하리요? ถ้าเช่นนั้นเราจะว่าอย่างไรถ้าพระเจ้าทรงอยู่ฝ่ายเราใครจะขัดขวางเรา 자기 아들을 아끼지 아니하시고 우리 모든 사람을 위하여 내어주시니까 어찌 그들과 함께 모든 것을 우리에게 은사로 주지 아니하시겠느냐? พระองค์ทรงผู้ทรงไม่ได้ทรงห่วงบุตรพระบุตรองค์เดียวของพระองค์แต่ได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวเพื่อประโยชน์แก่เรา 38절 ข้อที่ 38 내가 확신하노니 사망이나 생명이나 천사들이나 권세들이나 장래일이나 능력이나 높음이나 기쁨 다른 아무 피조물이라도 우리를 우리 주 그리스도 예수 안에서 하나님의 사랑에서 끊을 수 없으리라. เพราะข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าแม้ความตายหรือชีวิตหรือบรรดาทูตสวรรค์หรือเทพเจ้าหรือสิ่งซึ่งมีอยู่ในปัจจุบันนี้หรือสิ่งซึ่งมีในภายหน้าหรือฤทธิ์เดชทั้งหลาย 이제 여러분들이 어떤 문제를 만날 때 เมื่อตอนที่เราเจอกับปัญหาอะไรก็ตาม 나를 구원하신 예수님과 함께 만나면 เมื่อเราพบกับสิ่งนั้นโดยกับพระเยซูคริสต์ผู้ทรงช่วยเราให้รอด 여러분 우리를 대적하는 것이 없다고 이야기하고 있어요. ได้บอกว่าสิ่งที่จะมาสู้กับเราไม่มีอีกต่อ 그건 ไป 하나님이 대적으로 준 게 아니라 เพราะพระเจ้าไม่ได้ให้เป็นผู้ปฏิบัติต่อเรา 하나님의 세계를 경험할 수 있는 소품으로 준 거예요. แต่เป็นให้เป็นเหมือนพร็อพครับที่จะได้สามารถที่จะประสบการณ์ถึงโลกของพระเจ้า 나를 어렵게 하는 지독한 사람이나 ไม่ว่าจะเป็นคนที่ทำให้เรายากลำบาก 어떤 때는 여러분들에게 오는 가난이나 หรือว่าจะเป็นความยากจนที่เข้ามาหาทุกท่าน 어떤 질병이나 หรือว่าจะเป็นโรคภัยอะไรก็ตาม 여러분 그건 하나님이 대적으로 준 게 아니고 พระเจ้าไม่ได้ให้มาเป็นปฏิปักษ์นะครับ 너 그걸 통해서 하나님을 한번 경험해 봐. นี่เธอลองปฏิบัติลองประสบการณ์ถึงพระเจ้าโดยผ่านทางสิ่งนั้นดู 네가 นะ 말씀을 믿는 믿음으로 한번 넘어봐. เธอลองข้ามสิ่งนั้นด้วยความเชื่อที่เชื่อในพระเจ้าดู 내가 너에게 그거 믿음을 경험할 수 있는 소품으로 준 거야. ฉันได้ให้สิ่งนั้นไปเพื่อที่จะให้เธอเนี่ยประสบการณ์ถึงพระเจ้า 그래서 다윗은 เพราะฉะนั้นดา 내가 그 วิด 하나님을 의지하고 ฉันได้พึ่งพาพระเจ้า 적군을 달리며 แล้วได้วิ่งไปเข้าไปหาศัตรู 담을 뛰어넘었다고 돼 있어요. แล้วได้ข้ามกำแพงได้พูดอย่างนี้ครับ 여러분 우리는 그렇게 하나님을 경험하다가 เราจะประสบการณ์ถึงพระเจ้าอย่างนี้ค 우리를 รับ 구원하신 하나님을 증거하다가 และเป็นพยานถึงพระเจ้า 그 ที่ช่วยเรา 하나님 앞에 서는 겁니다. และยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้านั้นครับ 알겠습니까? เข้าใจไหมครับ 분명히 그렇게 하실 거예요. จะทำอย่างนี้กับเราทำงานอย่างนี้ 아, กับ 난 เรา 어려웠습니다. เฮ้ยตอนนั้นเราลำบากมากเลย 힘들었습니다. ตอนนั้นฉันเหนื่อยมากเลย 하나님은 왜 그때 나를 부르지 않았어? ตอนนั้นพระเจ้าก็จะบอกว่าทำไมตอนนั้น 왜 ไม่ 그때 เรียก 나를 เรา 의지하지 않았어? ทำไมตอนนั้นเธอไม่พึ่งพาเรา 여러분 구원받으신 지 좀 되시는 분들은 알겠지만 คนที่ได้การชำระบาปมาสักพักหนึ่งคงจะรู้นะ 우리 ครับ 선교에 허인수 목사님이라는 분이 있어요. ในมิชชั่นของเราจะมีอาจารย์ที่ชื่อว่าฮอยินซูครับ 얼마 전에 어떤 우리 교회 자매님이 허인수 목사님 물어보더라고요. เมื่อไม่นานมานี้ซิสเตอร์ที่โบสถ์ของผมถาม 왜 구원받았는데 맨날 암에 걸렸습니까? ทำไมได้การชำระบาปแล้วเป็นโรคมะเร็งตลอดอยู่เรื่อยๆเลย 제가 설명을 자세하게 했어요. ผมก็ได้อธิบายอย่างละเอียดเลยครับ 그 목사님은 อาจารย์ท่านนั้น 결혼한 지 2달 만에 백혈병이 발병이 됐어요. คือหลังจากแต่งงานได้2 เดือนครับได้ค้นพบว่าเป็น 진짜 재밌는 신혼 때인데 เป็นโรคครับเป็นช่วงเวลาคือแต่งงานใหม่ๆเลยนะครับ 그래가지고 처갓집에서 엄청나게 반대를 했어요. เพราะฉะนั้นทางครอบครัวของฝ่ายภรรยาเนี่ยคือต่อต้านมาก 야, เลย 그 ครับ 백혈병 유전데 เนี่ยโรคนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะลามนะ 아이 낳지 말고 อย่ามีลูก 빨리 이혼해. แล้วรีบหย่าร้างทันที 그래가지고 법원에 이혼 서류를 내려갔어요. ก็เลยเข้าไปในที่เทศบาลเพื่อจะไปทำเอกสาร 젊은 사람이니까 เพราะว่าเป็นคนที่ยังหนุ่มสาว 그 이제 담당관이 พวกเจ้าหน้าที่รับผิดชอบนั้น 다시 한번 생각해 보세요. ก็พูดว่าลองคิดใหม่ดูสักครั้งนะครับ 아무 말도 안 하고 ก็เลยไม่พูดอะไร 가발을 벗었대요. แล้วถอดวิกก็คือถอดวิกออก 항암 치료 때문에 머리가 싹 빠졌잖아요. เพราะว่าทำคีโมครับก็เลยผมร่วงหมดเลยครับ 아유 이분이 암이구나. อ้าวเป็นโรค 그 มะเร็ง 자리에서 도장 찍어줬대요. ปั๊มตาหน้าที่นั้นตรงนั้นทันทีเลยครับ 그래가지고 이제 고향에 와서 ให้แล้วก็กลับมาที่บ้านเกิด 처절한 시간을 보내는데 ใช้ช่วงเวลาที่หดหู่มากค 그 รับ 친구가 และคนคนนั้น 인수야 어떻게 보내? เพื่อนเข้ามาหาแล้วบอกว่าอินซูเป็นไงบ้าง 먹갔지. โอ้ยโอ้โหโชคร้ายมากเลย 내가 책 안에 보내줄 테니까 읽어봐. เดี๋ยวฉันจะส่งหนังสือไปเล่มหนึ่งนะลองอ่านดู 목사님 죄사함 거듭남의 비밀책이었어요. เป็นหนังสือความลับของการชำระบาป 그 ของ 사람이 อาจาร 그걸 ย์ 읽다가 แล้วก็อ่านครับ 이사야 39장에 ในอิสยาห์บทที่ 보옵소서 내게 큰 고통을 더하신 것은 39ที่พระองค์ทรงให้ความทุกข์ยาก 주께서 내 영혼을 사랑하사
ก็เพราะรักจิตวิญญาณของฉัน 그걸 읽었어요. ได้อ่านพระคำบทนี้ครับ 아, 내 영혼을 구원하려고 백혈병을 줬구나. อ๋อได้ให้วัณโรคที่จะเพื่อช่วยจิตวิญญาณของฉัน 그럼 นี่เอ 내가 ง 구원받으면 งั้นถ้าฉันได้รับการชำระบาป 백혈병 낫겠네. งั้นวัณโรคก็จะหาย 구원받았어요. แล้วก็ได้รับการชำระบาป 진짜 백혈병 나았어요. แล้ววัณโรคก็หายจริงครับ 어느 날 교회 와가지고 แล้ววันหนึ่งมาที่โบสถ์ 헌금함 위에 앉아 있더래요. แล้วไปนั่งอยู่บนตู้ถวายครับ 교회 사모님이 สวรรยิม 허영재님, ก็เลยมาอ้าว 아니 วัดเดอ 왜 ร์ฮอ 망측스럽게 헌금함 위에 앉아 있어요? ทำไมไปนั่งอยู่บนนั้นล่ะคะ 예, 제가 구원받고 제 몸을 드리고 싶은데 ครับผมได้รับการชำระบาปผมอยากจะให้ร่างกายของผม 헌금함이 너무 작아갖고 위에 앉아 있습니다. แต่ตู้ถวายมันเล็กเกินไปก็เลยนั่งอยู่บนนี้ครับ 그래가지고 선교학교 가서 ก็เลยเข้าโรงเรียนมิชชันนารี 남아프리카 더반이라는 곳으로 파송을 받았어요. แล้วถูกส่งไปที่แอฟริกาใต้ที่เดอร์บันครับ 근데 어느 날 แล้ววันหนึ่งครับ 배가 끊어질 듯이 아픈 거예요. ปวดท้องมากเหมือนแทบจะขาดครับ 병원에 가니까 พอไปโรงพยาบาล 맹장이라고 그러고 ก็เป็นไส้ติ่งครับ 장염이라고 그러고 ไส้ติ่งอักเสบ 암이라고 그러고 แล้วก็บอกว่าเป็นโรคมะเร็งด้วย 목사님한테 전화하니까 แล้วพอโทรไปหาอาจารย์ 빨리 한국에 나와라. รีบกลับมาที่เกาหลี 그래서 제가 양천에 있을 때 ตอนนั้นผมอยู่ที่หยางชอนครับ 고대 구로병원에 입원을 했어요. ตอนนั้นอาจารย์เขาก็ไปเข้าโรงพยาบาลโคเดครับ 근데 제가 신방을 갔는데 ถ้าผมไปเยี่ยมเขาครับ 매우 밝은 거예요. หน้าตาเขาสดใสมากเลยครับ 아, 목사님, โอ้ยอาจารย์ 제가 대장암이었거든요. จริงๆแล้วเนี่ยผมเนี่ยเป็นมะเร็งทางลำไส้ใหญ่ 근데 목사님이 แต่ว่าอาจารย์ 허영재 นี่วัดเดอร์ฮอ 아픈 거 그건 느낌이야. ที่เจ็บเนี่ยเป็นเพียงแค่ความรู้สึก 낫다는 말씀이 실상이야. แต่ความจริงคือพระคำที่บอกว่าหายแล้ว 지금 좀 아프지? ตอนนี้เธอเจ็บใช่ 그 ไหม 느낌이야, 느낌. ใช่นั่นคือความรู้สึกเท่านั้น 저가 채찍에 맞음으로 우리가 나음을 입었다고 그랬잖아. แต่ได้บอกว่าที่พระองค์ทรงฟกช้ำเนี่ยก็เพื่อให้เราหายดี 이분이 그 말씀을 받았어요. อาจารย์ท่านนั้นรับพระคำนี้เข้ามาครับ 대장암에서 벗어났어요. แล้วได้หลุดพ้นจากมะเร็งลำไส้ให 그리고 ญ่ 조금 있다가 สักพักหนึ่งครับ 또 어느 날 비장의 암이 걸린 거예요. วันหนึ่งเป็นโรคมะเร็งอีกครับ 아, 또 재발했구나. อ้าวมันกำเริบอีกแล้วเหรอ 그 목사님한테 ไป 갔어요. หาอาจารย์ครับ 목사님, อาจารย์ครับ 네, 비장의 암이 발병이 됐습니다. ได้ค้นพบโรคมะเร็งครับ 그 목사님이 뭐라고 하시냐면 อาจารย์ก็พูดว่า 아, 있잖아, 나는 누가 내 구원 도둑질해 가도 괜찮아. นี่เธอถ้ามีคนขโมยความรอดของฉันไปก็ไม่เป็นไรหรอก 나는 정확하게 어떻게 구원받는지 알기 때문에 เพราะฉันรู้วิธีที่จะได้การชำระบาปยังไงอย่างชัดเจน 누가 내 구원 도둑질해 가도 괜찮아. ต่อให้มีคนขโมยการชำระบาปของฉันไปก็ไม่เป็นไรหรอก 나는 다시 구원받으면 돼. ฉันได้การชำระบาปใหม่ก็ได้ 아니, 누가 1,000만 원 주고 구원 사간다면 난 팔아먹을 거야. ถ้ามีคนขอซื้อความรอดของฉันจ่ายมา10 ล้านฉันก็จะขาย 그리고 다시 구원받으면 되지. ฉันก็แค่ได้การชำระบาปใหม่ก็ได้ 그러면서 이야기했어요. แล้วอาจารย์ก็พูดต่อว่า 허영재, บัตเตอร์ฮอ 자네 백혈병 대장암 어떻게 나았어? วัณโรคและโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่เธอหายยังไง 믿음으로요. ด้วยความเชื่อครับ 이번에도 그렇게 해. ครั้งนี้ก็เหมือนกัน 이번에도. ครั้งนี้ก็เหมือนกัน 알겠습니다. เข้าใจครับว่าอา 하고 จารย์ 나오는데 และออกมาครับ 허영재, บัตเตอร์ฮอ 자네는 암 못 이겨. แต่เธอเนี่ยเอาชนะมันไม่ได้หรอก 자네는 암 이길 수 없어. เธอเนี่ยเอาชนะมันไม่ได้หรอก 그러나 예수님은 이겨. แต่พระเยซูเอาชนะได้ 그러니까 자네로 살지 เพ 말고 ราะฉะนั้นอย่าใช้ชีวิตด้วยตัวเธอ 허인수로 살지 말고 อย่าใช้ชีวิตด้วยฮอยินซู 예수로 살아. แต่ใช้ชีวิตด้วยเยซู 이 사람은 뭔가 문제가 올 때마다 ทุกครั้งที่เขามีปัญหาเข้ามาครับ 말씀이 경험된 거예요. คือได้ประสบการณ์ถึงพระคำครับ 백혈병으로 구원받았고 ได้รับความรอดจากวัณโรค 대장암으로 말씀이 실상이라는 걸 경험했고 ได้ประสบการณ์ว่าพระคำคือความจริงโดยผ่านทางโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่ 비장암으로 และโดยผ่านทางโรคมะเร็ง 허인수로 살지 말고 예수로 살아라는 걸 발견했고 อย่าใช้ชีวิตเป็นฮอยินซู แต่ให้ใช้ชีวิตเป็นเยซูได้ค้นพบสิ่งนี้ 문제가 있을 때마다 말씀을 경험하니까 เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มีปัญหา 문제를 가지고 있는 사람들한테 ได้ประสบการณ์ถึงพระคำทุกครั้งที่พบกับคนที่มีปัญหา 그거 어려워하지 마세요. ก็จะบอกว่าอ๋อนั่นไม่ต้องลำบากหรอกครับ 떡이에요, 떡. นั่นง่ายๆเลยกล้วย 그건 떡을 해먹을 기쁠 일이에요. ๆนั่นเป็นสิ่งที่ดีต้องมาฉลองกัน 하나님은 여러분들이 พระเจ้าต้อง 이 การที่ 세상에서 จะให้ 어렵게 힘들게 그렇게 살기를 원치 않아요. คือพระเจ้าไม่ต้องการให้ทุกท่านใช้ชีวิตอย่างยากลำบากและเหนื่อยอะไรนะครับ 하나님으로 แต่พระเจ้า 기뻐하고 จะให้ทุกท่านดีใจ 즐거워하고 แล้วเลิศเริง 그 하나님을 의지해서 넘기를 원하십니다. และต้องการที่จะให้ข้ามมันไปโดยผ่านทางพระเจ้า 여러분 이 ครับ 세상에 너무 많은 사람들이 คนมากมายบนโลกนี้ 영적 혼수 상태가
들어갔기 때문에 อยู่ในสภาพเจ้าหญิงนิทราในทางด้านฝ่ายจิตวิญญาณ 여러분 그 혼수 상태에 들어간 사람의 가족도 몰라보고 คนเหล่านั้นไม่มีสติมอง 친구가 와도 ไม่รู้ 몰라보고 จักครอบครัวไม่รู้จักเพื่อน 그런 것처럼 เช่นเดียวกันครับ 하나님을 몰라요. เราไม่รู้จักพระเจ้า 구원을 몰라요. ไม่รู้จักความรอด 예수님이 하신 일을 몰라요. และไม่รู้ในสิ่งที่พระเยซูก็ทำไป 하나님이 우리에게 주신 이 복음으로 แต่โดยผ่านทางข่าวประเสริฐที่พระเจ้าลงให้กับ 많은 เรา 사람에게 이 생명의 복음을 전해서 ได้ประกาศข่าวประเสริฐนี้แห่งชี 예수님에게 วิ 있는 ต 생명의 바람이 들어가서 และเมื่อลมแห่งพระเยซูคริสต์เข้ามาในตัวเขา 죽어 있는 사람들이 소생케 되는 그 일에 여러분들과 제가 쓰임 받게 되기를 หวั 바랍니다. งที่จะผมและทุกท่านได้รับการใช้ในงานแบบนี้ครับ 예, 기도하겠습니다. ผมอธิษฐานนะขออธิษฐานนะครับ 사랑하는 하나님 아버지 고맙고 감사합니다. ขอบคุณพระเจ้าพระบิดามากครับ 정말 저들은 하나님에 대해서 아는 게 없었습니다. จริงๆ พวกเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับพระเจ้าเลย 그저 ครับ 육체의 욕심을 따라 แค่ติดตามความโลภของร่าง 잘 กาย 먹고 แค่กินดี 그냥 즐기고 และเลิศเลิม 하나 그게 우리의 목적이었고 นั่นคือจุดมุ่งหมายของเรา 그거 말고는 아무것도 없었는데 นอกจากนั้นไม่มีอะไรเลย 하나님 우리를 구원해 주시고 แต่พระเจ้าทรงช่วยเรา 우리를 향한 하나님의 뜻을 밝게 할 수 있는 교회도 주시고 แล้วก็ได้ให้คริสตจักรที่จะให้เห็นถึงแผนการ 먼저 พระเจ้า 하나님의 뜻을 발견하고 믿은 종도 허락해 주셔서 แล้วก็ได้ให้ผู้รับใช้ของพระเจ้าที่ได้รู้แผนการพระเจ้าล่วง 저들을 หน้าเรา 인도해 주시는 걸 감사합니다. และจงนำเราขอบคุณพระองค์ 여기 มาก 있는 ครับ 우리 사랑하는 형제님들 모두가 ขอให้ผู้ยังสมาชิกทุกคนที่อยู่ที่ 하나님 นี่ 복음으로서 생명과 썩지 아니할 것을 드러내는 삶을 살게 하시고 ได้ใช้ชีวิตที่ปรากฏถึงสิ่งที่เน่าและไม่เน่าออกมา 가는 곳마다 하나님께서 함께 하시고 도우실 줄을 믿습니다. และเชื่อว่าทุกที่ที่ไปพระองค์จะทรงโปรด 그리고 ช่วย 그 ครับ 모든 일에 และกับทุกอย่างที่กระทำ 하나님이 영광을 받으시고 ก็ขอพระเจ้าทรงเป็นผู้ได้รับเกียรติ 우리 마음의 기쁨이 충만하게 하실 줄 และ 믿습니다. เชื่อว่าจะให้ความเปรมปรีเปี่ยมล้นในใจของเราครับ ขอบคุณครับ 예수님의 이름으로 อธิษ 기도했습니다. ฐานในนามพระเยซูคริสต์ 아멘. อาเมน 감사합니다. ขอบคุณครับ